สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับกับผมทินโชค กมลกิจนะฮะทางช่องวัน 31 นะครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ต่อเนื่องเรื่องของการเมืองนะครับต้องใช้คำนี้ฮะว่าเป็นวาทะแห่งปีหรือเปล่านะครับเริ่มต้นมาแค่ 9 วันสำหรับปีพุทธศักราช 2569 ก็คือประโยคที่บอกว่าเหนื่อยฟังหนิมนะโอ้โหร้อนแรงเหลือเกินนะฮะกับเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับการเมืองเริ่มร้อนแรงนะครับการขยับของพรรคการเมืองต่างๆก็เข้าสู่ห่วงก็ยังไม่ท้ายๆนะฮะแต่ว่ากำลังจะเข้าสู่ห่วงท้ายๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันก็ดุเดือดนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมาวิเคราะห์การเมืองกันในหลากหลายมิติมีหลากหลายประเด็นนะครับเรื่องของพรรคเพื่อไทยเรื่องของพรรคประชาชนเรื่องของภูมิใจไทยนะฮะยังมีประเด็นของร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่านะที่ทาง DSI ก็จอนะฮะว่าจะเรียกสอบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของสแกนม่านตาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้วันนี้ชัดเจนในทุกๆประเด็นนะฮะรวมถึงมีการปล่อยข่าวออกมานะฮะมีเป็นภาพออกมาบอกว่าเนี่ยสื่อสามารถที่จะไปซื้อสื่อได้ในการลงนะประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับคุณผู้ชมเอาละท่านแรกนะที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับท่านเป็นผู้ในการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียางกูลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเดี๋ยวอาจารย์ ขออนุญาต อาจารย์ยังไงเนี่ย เอ้าโชว์เห็นชอบเดี๋ยววันที่8เดี๋ยวอาจารย์ อ้าว อะไรเนี่ยเห็นชอบรายการเห็นชอบ หน้าตาผมดีไม่เท่าคุณแต่อาศัยพร็อพเดี๋ยวได้มาคุยกันเรื่องของเสื้อนะครับผมสวัสดีท่านอีกในรายการกับเรานะครับเป็นนักกฎหมายอิสระนะครับและผู้ก่อตั้งสำนักกฎหมาย VLA นะครับอาจารย์วิรพัฒน์ปริยวงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์นิวครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการมีเสื้อแบบเขาไหมมีเสื้อแบบเขาไหมไม่มีเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนอาจารย์อย่างนี้ถือว่าไม่ผิดเหรอฮะอ้าวกฎหมายประชามติเขาให้ทำได้นะครับนี่คือบอกว่าให้รณรงค์การนี้คือพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติคือเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็หาเสียงเลือกตั้งใช่ไหมฮะหาเสียงเลือกตั้งมันก็มีกฎหมายของมันนะครับพรรคการเมืองจะไปลงโฆษณาอะไรอย่างคุณว่าเนี่ยมันก็ต้องไปดูกฎหมายการเลือกตั้งไปดูกฎหมายพรรคการเมืองคุณก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายส่วนการรณรงค์ประชามติเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายประชามตินะครับครับใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องปกติฮะทั้งโลกเขาก็ทำกันแบบนี้แต่ผมติดตรงนี้คืออาจารย์กาแบบนี้8 กุมภาพันธ์แต่อาจารย์เขียนเขาว่าเห็นชอบแต่ในเวลาเดียวกันมันก็มีคนอาจจะไม่เห็นชอบก็ผมเชิญชวนนะใครที่ไม่เห็นชอบรีบไปทำเสื้อแบบนี้แล้วก็ชวนผมไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้วยกันก็คือคนนึงเห็นชอบคนนึงไม่เห็นชอบไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะวันนี้อะไรรู้ไหมผมพูดตรงๆนะอาจารย์นิวรัฐบาลกับกกตเนี่ยไม่รู้นอนหลับอยู่หรือเปล่าทำไมฮะผมเรียนว่าการทำประชามติเนี่ยการรณรงค์การประชาสัมพันธ์เนี่ยหน้าที่ตามกฎหมายนะครับเป็นหน้าที่ของกกตและรัฐบาลนะฮะรัฐบาลเนี่ยนะครับในฐานะประกาศสำนักนายกที่ประกาศวันทำประชามติแล้วในประกาศฉบับนั้นก็บอกคำถามประชามติด้วยเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลด้วยผมก็ต้องถามท่านนายกตรงๆแหละว่าท่านนายกเนี่ยนะครับตื่นหรือยังนะครับเพราะวันนี้เนี่ยคนไม่รู้เรื่องประชามติเยอะมากแล้วผมเรียนนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับเอาแค่หลักพื้นฐานนะกฎหมายเนี่ยมันต้องแก้ไขได้มันต้องปรับปรุงได้ผมเอาหลักพื้นๆก่อนเพราะนั้นนี่เป็นประตูบานแรกที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วเราจะไม่เปิดประตูได้ยังไงนี่พื้นฐานที่สุดแล้วได้แต่เรียนเชิญแต่ใครไม่เห็นชอบเอาสกินเสื้อแล้วเดี๋ยวมานัดกินข้าวกับผมเลยแล้วแต่แน่นอนอาจารย์นิวที่ผ่านมาคุณเคยมารายการถกไม่เถียงหลายครั้งแต่ละครั้งที่มานะครับก็แฟนๆรายการก็บอกชัดเจนเลยนะโอ้อาจารย์นิวเนี่ยนายแบกพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมครับก็ทางด้านของปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยก็มีวาทะเด็ดก็วาทะเด็ดแห่งปีซึ่งปีนี้ก็เพิ่งผ่านมาแค่9 วันนะครับแต่จะอยู่เป็นวาทะเด็ดยาวจนถึงสิ้นปีหรือเปล่าคุณผู้ชมครับไปฟังท่านนี้กันหน่อยนะครับก็คือคุณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับประโยคนี้ครับไปฟังครับหนูเอ้ยหนูฟังหนิมนะหนิมจะบอกหนูว่าที่หนูบอกว่าพูดแล้วทำอ่ะแต่ที่ทำมาไม่ตรงกับที่พูดสักอย่างหนูบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญแต่หนูล้มกระดานจนการแก้รัฐธรรมนูญล้มเหลวหนูบอกว่าจะไม่แทรกแซงคดีแต่คดีหัวสวคดีเขากระโดงไม่เดินหน้าหนูบอกว่าไม่กลัวการตรวจสอบแต่หนูยุบสภาหนี
แล้วจะให้หนิมเนี่ยเชื่อหนูได้ยังไง หนูอย่าโกหกประชาชน แค่โกหกพรรคประชาชนก็แย่แล้ว หนิมจะบอกหนูว่าเวลาของหนูหมดแล้ว หนิมและพี่น้องประชาชน จะพาเชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เข้าทำเนียบเป็นนายกรัฐมนตรี เวลาของหนูหมดแล้วไปมันเป็นเพลงเลยนะฮะอันนี้อาจารย์นิวอันนี้คือยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เหมือนเป็นการโจมตีพรรคภูมิใจไทยค่อนข้างหนักเลยนะครับว่าพูดแล้วทำใช่ไหมสโลแกนของเขาอ่ะกลายเป็นว่าพูดแล้วไม่ได้ทำอันนี้อาจารย์นิวมองนี่คือยุทธศาสตร์ในการจะใช้คำว่าอย่าใช้คำว่าด้อยค่าเลยนะแต่เป็นการเหมือนแบบว่าโจมตีฝั่งตรงข้ามเพื่อดึงคะแนนนิยมให้ตัวเองใช่ไหมมันคือการต่อสู้ทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องมากนะครับเหมือนที่ท่านอาจารย์จ๊ะบอกเลย การที่ประชาชนต้องการจะรณรงค์ให้เห็นชอบในการทำประชามติ หรือนักการเมืองจะรณรงค์ว่าฝ่ายตรงข้ามตัวเลือกอื่นเนี่ยมีปัญหาอย่างไรเป็นเรื่องปกติมาก แต่ถ้าเราฟังสารให้ดีเนี่ยนะครับหนูนะครับฟังหนิมแล้ววันนี้ต้องฟังนิวนะฮะเพราะว่าความจริงเนี่ยมันเป็นการใช้ยุทธศาสตร์ในการโจมตีคุณหนูอนุทินซึ่งมันโยงไปถึงพรรคส้มด้วย ถ้าเราฟังสารดีๆเนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีเฉพาะตัวพรรคภูมิใจไทยแต่มันมีประโยคนึงถูกไหมแค่หลอกส้มเนี่ยก็แค่หลอกพรรคประชาชนก็หนักหนาสาหัสแล้วอย่ามาหลอกประชาชนคนธรรมดาอีกเลยความหมายถ้าจะตีความต่อก็คือพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้ถูกหลอกหรอกครับแต่พรรคประชาชนมีส่วนทำให้พรรคภูมิใจไทยและคุณอนุทินเนี่ยกลายมาเป็นฐานอำนาจทางการเมืองซึ่งสามารถดูดสสดูดตัวเลือกเข้าไปและทำให้วันนี้การต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมองว่าเฮ้ยพรรคสองพรรคใหญ่มันก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนก้าวไกลหรืออนาคตใหม่แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าคุณเท้งและก็สสพรรคส้มไปโหวตให้กับคุณอนุทินอยู่ในตำแหน่งสั้นๆแต่สามารถกระพือปีกดูดสสจากหลายๆพรรคไปรวมไว้ที่ตัวเองบ้านเล็กบ้านใหญ่สามารถเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งมันก็เลยเกิดคำถามว่าที่เราจะต้องมาโต้แย้งถกเถียงกันว่าใครจะตั้งรัฐบาลอย่างไรเนี่ยมันเป็นฝีมือของพรรคคุณอนุทินอย่างเดียวหรือมันเป็นผลจากการถูกหลอกหรือสมยอมให้เขาหลอกโดยพรรคส้มด้วยหรือเปล่าคือตอนนี้มีการอ่านเกมการเมืองคุณผู้ชมครับด้วยคะแนนเสียงที่คาดว่านะ3 พรรคใหญ่จะได้คะแนนมากที่สุดก็คือไม่ได้ในตามลำดับนะแต่ว่า3 พรรคใหญ่ก็จะมีพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นกับการที่เพื่อไทยมาโจมตี2 พรรคนี้เพราะว่าโจมตีไปที่ภูมิใจไทยมันไปพ่วงประชาชนด้วยนั่นหมายความว่าเขากำลังจะบอกว่าโจมตีเสร็จปุ๊บดึงคะแนนเสียงให้พรรคเพื่อไทยในอนาคตเกิดเขาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเขาก็สามารถที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนี่คือยุทธศาสตร์ลึกๆของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ความจริงยุทธศาสตร์ของทุกพรรคเลยครับเพราะว่าทุกพรรคก็ต้องการมีคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่และลึกกว่านั้นนี่ก็คือถ้ากลับไปฟังข้อวิเคราะห์ผมตอนที่คุณอนุทินเนี่ยได้รับการโหวตจากพรรคส้มให้เขาเป็นนายกเนี่ยผมตั้งคำถามว่ามันคือเกมการเมืองระยะยาวของพรรคส้มหรือเปล่าเพราะพรรคส้มรู้ดีครับว่าเวลาเขาสู้เนี่ยเขาไม่ได้สู้กับพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเขากำลังจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องไปสู้คุณอนุทินด้วยเพราะในหลายจังหวัดที่เราไปดูการเลือกตั้งที่ผ่านมานี่ครับคะแนนของสีส้มสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยหลายพื้นที่ที่สีน้ำเงินและสีแดงแย่งกันสีส้มอาจจะไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องไปแย่งกับเขามากแต่สีน้ำเงินกับสีแดงบางทีต้องแย่งกันเพราะฉะนั้นการที่ทำให้สีน้ำเงินแข็งขึ้นมามันคือยุทธศาสตร์ระยะยาวของพรรคประชาชนที่ต้องการจะชิงจังหวะความได้เปรียบทางการเมืองพูดง่ายๆคือสร้างศัตรูให้พรรคเพื่อไทยต้องเหนื่อยมากขึ้นเพราะถ้าเกิดสมมติพรรคเพื่อไทยสู้กับส้มอย่างเดียวเนี่ยมันมีโอกาสเพลียงพล้ำได้แต่ตอนนี้ดึงคุณอนุทินเข้ามาในสังเวียนแล้วมันจึงเป็นเกมของพรรคเพื่อไทยที่ต้องโต้กลับทั้งพรรคสีน้ำเงินและก็พ่วงพรรคส้มไปในข้อความการโต้แย้งด้วยอาจารย์ธนพรมองครับผมอาจารย์จะมองไงประเด็นนี้ผมไม่มองยังไงหรอกครับคนเป็นพรรคการเมืองก็ต้องแข่งกันนะครับไม่เห็นจะมีอะไรแปลกเลยยุทธศาสตร์ก็ปกติและวันนี้ที่บอกว่าใครไม่จับกับใครอย่าเพิ่งไปเชื่อเลยนะครับเพราะในความเป็นจริงนะครับตราบใดที่ตัวเลขมันยังไม่ออกนะครับมันยังเป็นน้ำลายทั้งนั้นแหละนะครับอันนี้ผมพูดความเป็นจริงเลยคุณไม่เคยตั้งรัฐบาลน่ะคุณไม่รู้หรอกว่าเวลาตั้งรัฐบาลน่ะเขาเริ่มจากกระบวนการแบบไหนเวลาตั้งรัฐบาลนะครับกระบวนการที่1เนี่ยเริ่มแบบไหนต้องเอาตัวเลขก่อนครับโอเคต้องเอาตัวเลขมาก่อนพรรคไหนนะครับได้คะแนนเสียงอันดับ1ก็ได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลก่อน
วิธีการก็คือว่าพรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องไปหาคู่นะครับ ให้มาคู่กับเขาก่อน1คู่ ครับ เพื่อทำให้นะครับคะแนนเสียงนะครับให้มันใกล้นะครับให้มันใกล้250ให้มากที่สุด ครับ นะครับซึ่งถ้ารวมกัน2พรรคนะครับแล้วมันใกล้250เนี่ยดึงพรรคที่3มาเนี่ยแล้วจบได้ภายใน3พรรคเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลมันก็จะเร็วนะครับกระบวนการมันเป็นแบบนี้นะฮะแต่ถ้าพรรคที่1นะครับจับคู่ใครก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ไปชวนคนโน้นคนนี้มาไม่มีใครเขาเอาด้วยเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของพรรคที่2อันนี้กระบวนการจัดตั้งรัฐบาลมันเป็นแบบนี้นะครับ อาจารย์จ๊ะพูดอย่างนี้นะหมายความว่ามีโอกาสหรือเปล่า ตอนนี้แหละโจมตีแหละเพื่อไทยโจมตีทั้งภูมิใจไทยทั้งประชาชนนั่นหมายความว่าพอถึงวันที่8เลือกตั้งกุมภาพันธ์เลือกตั้งเสร็จปุ๊บ ผสมกันได้หมด แสดงว่ามีโอกาสที่ ผสมกันได้หมด จะกลับมาอยู่กับภูมิใจไทยได้หรือเพื่อไทยกับ น้ำเงินไปอยู่กับส้ม หรือ ส้มไปอยู่กับน้ำเงินก็มีโอกาส เป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมดเพราะนั้นอย่าไปถือสานะครับช่วงนี้การจะถุยน้ำลายลดหน้าตัวเองเป็นเรื่องปกติผมจะบอกให้นะเอาให้มันแคบเข้ายังไงวันที่11เนี่ยเป็นวันที่มีความหมายกว่าโพลอีกเพราะอะไรวะวันที่11นี้เนี่ยมันคือการเลือกตั้งอบต.วันอาทิตย์นี้แล้วอบต.เนี่ยคือหัวคะแนนของทุกพรรคการเมืองนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงได้เห็นว่าทุกพรรคการเมืองน่ะมีวอร์รูมเพราะอะไรครับเพราะวันที่11เนี่ยเขาจะประมาณการเบื้องต้นได้เลยว่าเขาจะได้สสเขตกี่คนโว้ยเพราะหัวคะแนนถ้าสอบได้เขาก็คาดการได้ว่าไอ้วันที่8เนี่ยสสของพรรคเขาก็มีโอกาสที่จะสอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมจะบอกนะครับว่าวันนี้ใครจะพร่ำอะไรนะคุณอย่าเพิ่งไปสนใจแต่ถ้าพูดหลังวันที่11อันนี้ต้องบอกว่าเราควรรับฟังมาพิจารณาเพราะอะไรเพราะทุกพรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะพรรคระบบบ้านใหญ่เนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าแนวโน้มของผู้สมัครเขาเนี่ยจะไปยังไงมันจะได้ประมาณกี่ที่นะครับอันนี้เราฟังอาจารย์จ๊ะวิเคราะห์อย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับต้องรอหลังวันที่11ก็คือวันอาทิตย์นี้อันนี้คือเรียลลิสติกเลยตรงไปตรงมาใช่ครับผมแต่ประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นที่บนเวทีปราศัยและมีนโยบายที่น่าสนใจจากพรรคเพื่อไทยนะครับคือการหยิบยกเอาโครงการคนละครึ่งที่สื่อเขาตั้งชื่อว่าคนละครึ่ง Pro Max โดยให้รัฐเนี่ยออก 70% เลยประชาชนออก 30%เพื่อไทยหยิบเอาของรักของหวงของลุงตู่เนี่ยมาขยายต่อถูกต้องไหมฮะไอ้แบบนี้นี่คือความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงที่เป็นอนุรักษ์นิยมจากลุงตู่มาอยู่เพื่อไทยใช่หรือไม่นี่คือคำถามนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับสักครู่เดียวครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology สนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวห่านคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์จ๊ะนะครับอาจารย์ธนพรนะอาจารย์นิวนะฮะอาจารย์วีรพัฒน์นะครับคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อนะครับอย่างที่ผมโปรยไปเมื่อสักครู่นี้ว่าบนเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยมีนโยบายอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะดูฟังหนิมให้ดีใช่ไหม อันนั้นผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วอันนี้คือคนละครึ่งคนละครึ่งนะฮะแต่เป็นคนละครึ่งที่สื่อให้ชื่อว่าคนละครึ่ง Pro Maxใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก่อนหน้านี้มีคนละครึ่ง plus ใช่ไหมคนละครึ่ง Pro Max ก็คือให้ทางภาครัฐเนี่ยจ่าย 70% ประชาชนจ่าย 30% ช่วยประชาชนมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยเป็นความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงที่เป็นอนุรักษ์นิยมจากนะฮะภูมิใจไทยหรือจากคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยเข้ามาในกลุ่มเพื่อไทยใช่หรือไม่อาจารย์จ๊ะก่อนคุณเอาอะไรมาคิดเนี่ยนะครับผมเรียนตรงๆนะครับประสบการณ์ของพรรคเพื่อไทยในช่วง2 ปีที่ผ่านมาก็คืออะไรครับการแจกเงินหมื่นเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมานะครับคือเงินหมื่นเนี่ยมันเป็นนโยบายเรือธงเมื่อปี66ใช่ไหมครับ
แต่พอเข้าไปทำจริงๆน่ะเราก็เห็นว่าโอ้โหมันมีขั้นตอนโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ ฮะ นะครับสุดท้ายเนี่ยไอ้แจกเงินหมื่นเนี่ยมันก็ไปไม่ได้ ครับ นะครับผมเนี่ยยังมองในเชิงบวกว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องขอโทษนะก็ต้องหัดเรียนรู้นะครับว่าเอาแหละถ้าพรรคเพื่อไทยต้องการจะตอบโจทย์ลีลาเดิมใช่ไหมกระตุ้นเศรษฐกิจปัญหาปากท้องนะครับแล้วถ้าเดินไปสุดเงินหมื่นเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะเจอของจริงมาแล้วเนี่ย ครับ นะครับแจกเงินหมื่นขอโทษนะเจอตีนถีบเข้ามาโอ้โหไปไม่ได้เลย ฮะ มันก็ต้องไปหาแนวทางอื่นนะครับที่มันยึดถือบนอะไรครับบนอัตลักษณ์ของพรรคใน DNA ครับ นะครับก็คือการปัญหาปากท้องแจกเงินแจกทองอะไรก็ว่ากันไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้แนวเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่เรียนรู้มาก็คือว่าเฮ้ยถ้าชาวบ้านออกนะครับครึ่งหนึ่งรัฐบาลออกส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยข้อกฎหมายมันไม่มีใครด่า ครับ นะครับเพราะคนจะมาด่าว่าเฮ้ยเอาเงินหลวงไปละลายน้ำไม่ได้อ้าวเงินชาวบ้านก็ออกด้วย แล้วคราวนี้คุณอนุทินก็คิดแบบนี้ไม่งั้นจะมีไอ้อะไรนะ คนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus ได้ยังไงนะครับผมจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันคือการถอดบทเรียนจากประสบการณ์จริง อ่า นะครับไอ้ส่วนจะดึงเสียงอนุรักษ์นิยมนะผมบอกให้นะ ฮะ อนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไม่เลือกนายใหญ่อยู่แล้ว ครับ ยิ่ง DNA นายใหญ่เป็นแคนดิเดตนายกหลานในไส้เนี่ยยิ่งไม่เลือก เพราะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยว ไม่ กั เกี่ยวน ไม่เกี่ยว แต่ผมจะบอกว่าที่พักเพื่อไทยยิงประเด็นนี้เพราะอะไรรู้ป่ะความจริงคือพักสีส้มเนี่ยนะครับ ครับ ไม่มีประเด็นที่จะมีความเขาเรียกว่าสัมผัสได้นะครับเรื่องนโยบายที่มันเป็นนโยบายปากท้อง ครับ เขาต้องการสร้างจุดต่างตรงนี้ โอเค นะครับโดย ครับ ถอดบทเรียนจากอุปสรรคซึ่งเจอของจริงมา อาจารย์นิวมองไงครับประเด็นนี้คำถามเดียวกัน ทุกๆพรรคการเมืองนะครับต้องการชิงคะแนนเสียง และการที่จะมีนโยบายลดแลกแจกแถม หรือที่เราเคยเรียกกันว่านโยบายประชานิยมเนี่ย ครับ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก สิ่งสำคัญคือแนวคิดทางเศรษฐกิจ การจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกระตุ้นน้อยๆ บางทีมันอาจจะเสียหายมากกว่ากระตุ้นเยอะๆนะครับเหมือนกับเราจะรักษาโรคทั้งทีเนี่ยเราอัดยาครับแรงๆเพื่อให้เอาไข้ เอายาแรง เพื่อเอาไข้ให้อยู่ คุณไปใส่ยาน้อยๆเนี่ยมันก็ดื้อยาถูกไหมครับคือหลักการแนวคิดในเชิงเศรษฐศาสตร์การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องทำให้เกิดผลเพียงพอ เพื่อจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเครื่องมันร้อน คราวนี้นโยบายเงินหมื่น เป็นนโยบายที่มีแนวคิดทางเศรษฐกิจรองรับ แต่ไปติดขัดตรงระบบราชการ ผ่านไม่ได้จะทำนู่นทำนี่คนนั้นก็ขัดไปหมด พอภูมิใจไทยมาปุ๊บอาจจะหย่อนเล็กหย่อนน้อยอาจทำได้ใช่ไหมครับมันไม่ใช่เรื่องครั้งแรกนะถ้าท่านผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปเนี่ยเราอยู่ตรงอโศกใช่ไหมสตูดิโอเนี่ยเดี๋ยวจะมีรถไฟแอร์พอร์ตลงแอร์พอร์ตลิงก์ตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งรักษณ์ชินวัตร ครับ ก็ท่านผู้ว่าชาติชาติคนปัจจุบันเนี่ยแหละเป็นรัฐมนตรีที่พยายามจะ สร้างรถไฟความเร็วสูง ครับ ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ให้ทำนะครับพอมาถึงรัฐบาลประยุทธ์ก็รางคู่ก็มากันเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นวิธีการตีความเนี่ยมันถึงกลับไปที่เสื้อของอาจารย์จ๊ะเนี่ยว่า ยังไง ปัญหาเนี่ย เอาเสื้อกูแล้ว เสื้อเนี่ยคือตัวสำคัญเลยที่บอกว่าที่เราต้องแก้รัฐธรรมนูญที่เราต้องการทำให้การเมืองไทยมันกลับมามีเสถียรภาพ ครับ ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนจริงๆ สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ครับ ไม่ใช่ว่า 2 ปีก็เลือกตั้ง 1 ปีก็เลือกตั้งแล้วก็เอานโยบายมาล่อประชาชนไปเรื่อยแต่มันไม่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน นั่นคือข้อสังเกตข้อที่ 1 แต่ข้อสังเกตที่ผมอยากจะเสนอต่อก็คือ ซิกเนเจอร์หรือลายลักษณ์ตัวตนอัตลักษณ์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ครับ ก็คือความเป็นการเมืองที่กินได้ เป็นการเมืองที่สัมผัสได้ ไม่ใช่การเมืองเชิงคุณค่าอัตลักษณ์ หรือว่าเชิงอุดมการณ์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับอาจารย์จ้าว่า เวลาเราฟังการปราศัยของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ครับ มันเป็นการปราศัยที่ประชาชนรู้ว่าฉันจะได้เงินแบบเนี้ยฉันจะได้รับประโยชน์แบบเนี้ยในขณะที่การฟังปราศัยของพรรคส้มเนี่ยมันเป็นเรื่องเชิงอุดมการณ์ความคิดซึ่งก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ประชาชนจะคิดตัดสินใจ แต่ผมกลับมาที่คำถามคุณทินว่า ครับ มันเป็นการพยายามชิงกลุ่มอนุรักษ์นิยมหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ความจริงตรงนี้พูดตรงๆนะครับ ว่า คุณจะอนุรักษ์นิยมหรือคุณเสรีนิยมและคุณได้เงินในกระเป๋าเนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็แอบชอบเหมือนกัน แต่คำว่าอนุรักษ์นิยมในทางทฤษฎีทางการเมืองการปกครองเนี่ยโดยปกติแล้วคอนเซอร์เวทีฟหรืออนุรักษ์นิยมเนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคุณจะต้องประหยัด คุณจะต้องให้กลไกของตลาดมันดำเนินไปโดยธรรมชาติ เช่น ใครเก่งคุณก็จ่ายภาษีนะครับใครไม่เก่งคุณก็ต้องได้รับเงินอุดหนุนน้อย แต่การที่จะมาบอกว่ามาแจกเงินเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นนโยบายเชิงเสรีนิยม ครับ เป็นนโยบายในเชิงว่ารัฐบาลจะต้องเข้ามาแทรกแซงกลไกตลาด แต่ปรากฏว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องอนุรักษ์นิยมเนี่ยเราไปมองว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มอำนาจเก่าที่ยึดติดกับกลุ่มภูมิใจไทย ซึ่งผมมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าเราทำความเข้าใจกับเรื่องเสรีนิยม อนุรักษ์นิยม ให้มันเป็นสากลมากขึ้น ครับ เป็นหลักการในทางการเมืองซึ่งตอบโจทย์ ความคิดระยะยาวมากขึ้น ก็จะทำให้การโต้แย้งเรื่องนโยบายเหล่านี้น่าสนใจมากขึ้น โอเค งั้นผมไปต่อเลยนะครับ คุณผู้ชม ครับ คือเต็งหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็คือ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งเลยนะครับ ครับผม อาจารย์เชน ฮะ คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะฮะ ครับ ประกาศกล้าวบนเวทีเลยนะค ครั รับ บ บอกว่าคนไทยต้องไร้จน เฮ้ย และไร้จนอย่างยั่งยืนไปฟังเสียงกันก่อนครับ เอ้ยไม่ธรรมดาเว้ย พี่น้องครับ และสิ่งเหล่านี้เราพร้อมที่จะประกาศทันที ว่าหากเราเข้าไป คนไทยต้องไร้จนและไร้จนอย่างยั่งยืนครับ พี่น้องถ้าเรารู้ว่าคนจนอยู่ที่ไหน เรารู้ว่าเขาจนเพราะอะไร เรารู้ว่าเขาเจ็บป่วยอยู่ที่ไหน เรารู้ว่าเขาติดเตียงอยู่ที่ไหน รัฐบาลสามารถช่วยเหลือได้ แต่แค่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นนโยบายนี้คือการดูแลพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดในสายตาของประชาชนด้วยหัวใจความรักประชาชนครับ ไม่มีสิ่งอื่นใดแอบแฝงครับพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับ พี่น้องครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์หลายคนอาจจะมองว่าเป็นวันเลือกตั้ง แต่สำหรับพวกเรามันคือวันแห่งความหวัง วันที่จะเปลี่ยนประเทศไทย วันที่จะยกเครื่องประเทศไทยไปตลอดกาลยกเครื่องประเทศไทย เพื่อไทยทำได้เลือกทั้งคนทั้งพรรคครับขอบคุณครับ นี่คือเต็งหนึ่งของพรรคเพื่อไทยนะครับอาจารย์นิวอาจารย์จ๊ะคิดว่าลีลาของอาจารย์เชนเป็นอย่างไร ในการปราศัยเวทีใหญ่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับแต่ประเด็นสำคัญอีกอันหนึงนะครับคุณผู้ชมครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ออกมาขอโทษกรณีของทหารมีไว้ทำไม ทั้งสองท่านมองยังไง เพราะว่าตอนนี้ต้องเข้าใจนะฮะว่าพรรคประชาชนไม่ว่าจะไปไหนตอนนี้นะฮะส่วนมากที่ผมติดตามข่าวสารนะครับก็เหมือนโดนประชาชนตั้งคำถามเกี่ยวเรื่องของทหารว่าออกไปแล้วโดนด่าเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งอีกกลยุทธ์หนึ่งหรือเปล่า เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอโทษในประเด็นนี้ให้กระแสโดนด่าลดน้อยลง ใช่หรือไม่พักสักครู่ครับช่วงหน้าถกไม่เถียงครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้น้ำเต้าหู้เข้มข้นทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับในแบบฉบับความเข้มข้นของตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับมั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้ผมแนะนำเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric ครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับวิธีทำก็ง่ายใส่ง่ายนะครับเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่วัตถุดิบครับขั้นตอนที่2เติมน้ำครับขั้นตอนที่3ครับกดปุ่มครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำเต้าหู้สูตรเข้มข้นนะครับง่ายๆในแบบฉบับของตัวคุณครับแล้วก็รินใส่แก้วนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยครับและที่สำคัญนะครับตัวเครื่องสวยงามนะครับจอ LED นะครับดิจิตอลทัชนะครับแล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์นิวและอาจารย์จ๊ะนะครับผมเหลือไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์จากคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เขาบอกว่าอาจารย์นิวเนี่ยแบกเพื่อไทยอาจารย์จ๊ะเนี่ยแบกภูมิใจไทย โอ้โหนี่ เดินไปคนละ ผมเข้าไปเรียนวปอเนี่ยกลายเป็นแบกภูมิใจไทยเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาทัก ทั้ง มาแบบ ทางเอา นี้ ผมยังย้ำนะ ผมเข้าไปเรียนได้เพราะผมไปฟ้องศาล อ๋อ นะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะ โอเค เพราะเราอยู่ในพื้นที่แบบนี้ใช่ไหม โอเค ก็ ตามนั้น รับได้หมดเลยฮะ โอเค จะส่งเท้าส่งก้อนอิฐรับหมดนะครับ อันนี้พูด พูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับ ครับผม อาจารย์นิว ครับ อาจารย์นิวดูอาจารย์เชนบนเวทีที่เราปล่อยภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะครับขึ้นไปบนเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทย พูดแบบดุดันเท่าที่มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ อาจารย์นิววิเคราะห์หน่อยครับว่า ทำไม การ คุณยิ้ม ออกมา อย่างนั้นวะ ท่านเป็นนักวิชาการอาจารย์อาจารย์เชนเป็นนักวิชาการ ไม่ ไง ผมถามอาจารย์นิวเห็นอาจารย์นิวแค่ยิ้ม วิเคราะห์หน่อยท่าที คือการที่คนเราจะขึ้นไปปราศัยทางการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ถ้าเรานึกย้อนกลับไปสมัยคุณยิ่งรักษณ์เป็นต้นเนี่ยมาเป็นนายกอย่างรวดเร็ว ครับ
ช่วงเดือนแรกๆจนถึงช่วงเดือนท้ายๆเนี่ยสไตล์ศิลปะในการสื่อสารต่างกันโดยสิ้นเชิง ครับ แม้แต่คุณธนาธรคุณพิธาซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นมือใหม่แต่ยังไม่ทันได้เป็นนายกเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวนักวิชาการอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลอาจจะมีลีลาท่าทางในการปราศัยมาก่อนขึ้นเวทีมาก่อนอันนั้นอาจจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าพูดในเรื่องกฎหมายการเมืองอยู่แล้ว แต่อาจารย์เชนเนี่ยนะครับแคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ยต้องเข้าใจว่าท่านก็ไม่ได้แสดงทัศนะหรือความคิดเห็นทางการเมืองมาก่อน ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความสามารถที่จะขึ้นเวทีได้แบบนี้ต้องชมนะไม่ใช่คนทั่วๆไปที่อยู่ดีสอนวิทยาศาสตร์แล้วจะสามารถมาขึ้นเวทีพวกนี้ได้ แต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่อาจารย์เชนย้ำเสมอ และผมพยายามฟังทุกครั้งที่มีการถามเนี่ยก็คืออาจารย์เชนไม่ได้ทำงานคนเดียว นี่คือการทำงานในฐานะทีมพรรคเพื่อไทย จะบอกว่าเป็นทีมชินวัตรเขาก็ภูมิใจ นี่คือประสบการณ์ทางการเมืองที่สั่งสมกันมา และผมคิดว่าการที่คนคนหนึ่งไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อน เป็นนักวิชาการทำงานด้านวิทยาศาสตร์มาสามารถลุกขึ้นยืนปราศัยเดินสายทั่วประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องของ DNA เหมือนกันครับมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณทางการเมืองที่อยู่ในสายเลือดของดร.เชนเหมือนกัน งั้นก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์นิวด้วยความเคารพนะครับคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี เอาละจะมาจากอาชีพอะไรมาก่อนหน้านี้ อันนั้นคือไม่สำคัญ แต่ถ้าเกิดผมไม่รู้นะวันข้างหน้าการเลือกตั้งจะเป็นยังไงใครจะเป็นรัฐบาล ผมไม่รู้ แต่ถ้าสมมตินะครับสมมติเกิดอาจารย์เชนได้เป็นนายกรัฐมนตรี จริง ๆ อาจารย์เชนพูดตรงๆนะครับ ลูกล่อลูกชน การที่จะแฮนเดิลการที่จะบริหารคณะรัฐมนตรีพรรคการเมืองอื่นพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านเนื่องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรไงบ้างดูแล้วอาจารย์เชนก็ยังต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆยาวๆนานๆหรือเปล่า กว่าที่จะออกมายืน ผมคิดว่าความแปลกใหม่นี่คือจุดน่าสนใจ ถ้าเราจำได้ตอนที่เปิดตัวอาจารย์เชนใหม่ๆเนี่ยคนตื่นเต้นกันมากเพราะอะไรเพราะเราเบื่อหน่ายกับนักกฎหมายนายพลนักธุรกิจใหญ่มา ก็ไม่ได้แปลว่าจะสามารถบริหารประเทศชาติได้อย่างราบรื่นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเป็นนักวิทยาศาสตร์คิดนอกกรอบของวงในทางการเมือง แล้วก็มีความชาญฉลาดมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม แสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับโลกมาได้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คนไทยได้มีโอกาสเลือกคนใหม่ที่มีสไตล์การทำงานใหม่ๆเข้ามา ผมคิดว่าเนี่ยคือจุดเด่นของคุณเชน อาจารย์จะคำถามเดียวกัน ครับผม วิเคราะห์ ครับผม วิเคราะห์อาจารย์เชนเลยครับ ก็คือถ้าคุณเป็นแคนดิเดตนายก ครับ นะครับ แล้วคุณเปิดตัวจนถึงวันนี้เนี่ยมันหลาย10 วันแล้ว คุณปราศัยไม่ได้ คุณก็อย่ามาเป็นนายกเลย แล้วอย่างนี้ถือว่าโอเคเลย อ้าวก็พัฒนาการขึ้นไงนะครับ มันยังอาจจะพัฒนาการได้มากกว่านี้ อันนั้นก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยก็ต้องจัดโค้ชชิ่งอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่จุดเริ่มต้นวันที่เปิดตัว ครับ ผมเนี่ยเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์เองว่าไอ้วันที่อาจารย์เชนเปิดตัวเนี่ยนึกว่าฟังบรรยายที่มหาลัยมหิดล แต่เมื่อกี้นี้นะครับก็ต้องถือว่าพัฒนาขึ้น ครับ แต่จะพัฒนายังไงเนี่ยคุณไม่ได้สังเกตเหมือนผม ยังไงอาจารย์สังเกตยังไงครับมา พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ฮะ เวลาเหมือนคุณฟังเพลงใช่ไหม ครับ ถ้าคุณเป็นแฟนเพลงยุค 80 ครับ อัศนีวสันต์ นั่นไง 80 90 ก็จะมีอัตลักษณ์เสียงลีดกีตาร์ อ่า ใช่ไหมครับ พอมาเป็นค็อกเทลที่มึงเลิกวงไป อ่า อัตลักษณ์เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอ้โหอาจารย์ เอกลักษณ์ในดนตรีมันคนละแบบใช่ไหมพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับอาจารย์เชนเนี่ยแสดงว่าเริ่มอินแล้วเว้ย ยังไงฮะ เริ่มมีท่อนฮุก อ๋อมีท่อนฮุก อ้าว ด้วย คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี อ่า เมื่อกี้อาจารย์เชนบอกว่าไง คนไทยต้องไร้จน ต้องไร้จนอย่างยั่งยืน เห็นไหมนี่คือลีลาท่อนฮุกของพรรคเพื่อไทย ลีลาแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากการโคชชิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่อาจารย์เชนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าดีขึ้นในเรื่องการปราศัยเนี่ยนะครับ ตัวเองเนี่ยนะครับนอกจากภาษาพุทธเขาเรียกว่าต้องมีจิตตะแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าโค้ชชิ่งหลังบ้านเนี่ยมีบทบาทสูงนะครับแล้วไอ้ลีลาแบบมีท่อนฮุกอย่างเงี้ยไอ้นี่มันคือเอกลักษณ์ของเพื่อไทยนะครับเป็นแบบนี้มาทุกยุคทุกสมัย คุณย้อนเทปคุณมีนายกนายน้อยตอนที่มาเปิดนโยบายเงินหมื่นได้ไหมคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเลยค่ะเหมือนอาจารย์เชนเมื่อกี้เปรียบ ถ้าอาจารย์จะเปิดประเด็นนี้มาผ ครั ม บ ก็จะถามต่อ ครับ ใช่ครับการโคชชิ่งการอะไร ครับ ต้องมี ทุกคนต้องมีโคชชิ่งหมดถูกต้อง ถูก นะครับแล้ว ถูก ยืนตรงหน้า แต่พอถ้าเกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริง ๆ ครั ส บ ถานการณ์บ้านเมืองมันไม่ใช่มามีเวลามาโคชชิ่งนะฮะ ครับผม มันต้องเจอกับสถานการณ์บางทีในสถานการณ์ขับขันถูกต้องไหมฮะ ครับ เหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ ครับ บ้านเมืองต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามา ครับผม มันไม่ใช่มันโคชชิ่งยังไงไม่ได้แล้วครับ ฮะ สุดท้ายนายกต้องเป็นคน ครับผม มายืนต้องเป็นคนมาตอบตรงนี้ฮะเป็นประเด็น ครับผ ที่ ม เราก็อาจจะเคย ครับ เห็นในอดีตมาว่าเฮ้ย ฮะ เราก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ย โอ้โห เป็นนายกรัฐมนตรี คุณอย่าไปสนใจเราเคยมีนายก ซึ่งบอกว่าได้รับฉายาว่าเตมีใบมาแล้ว
นะครับ ไม่พูดอะไรเลย พอนักข่าวถามกลับบ้านเธอะลูก เรามีนายกซึ่งขี่ช็อปเปอร์โชว์ในซอยราชครูมาแล้ว อ๋อครับ เรามีนายกต้องบอกว่า ผมเป็นลูกแม่ค้าไตปลาในตลาด เราก็มีมาแล้ว เรามีนายกซึ่ง no action talk only จอมโพเดียมนะครับที่วันนี้คัมแบ็กมาใส่เสื้อสีฟ้าก็มีมาแล้ว เรามีนายกนะครับที่จะทุ่มโพเดียมแบบลุงตู่ก็มีมาแล้ว ใครเป็นนายกนะครับ ผมจะบอกว่าพอมาขึ้นตำแหน่งเป็นนายกเนี่ย ฮะ เราชอบไม่ชอบนะครับมันอีกเรื่องหนึ่ง โอเค แต่พอถึงตำแหน่งนั้นแหละครับ ฮะ ผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้องทำได้ โอเค ส่วนทำแล้วจะถูกใจหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาจารย์นิวจะเสริมอะไรไหมฮะตรงนี้ประเด็น คือการแสดงออกเนี่ยสำคัญมันทำให้ประชาชนสนใจนะครับนายกรัฐมนตรีประเทศประชาธิปไตยที่เก่าแก่อย่างอังกฤษเนี่ยคุณจะโต้วาทีกับฝ่ายผู้นำฝ่ายค้านทุกๆวันพุธเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถูก นะ ค ค รั รั บบ ถูกครับ คราวนี้ถามว่าทำไมการเมืองไทยมันยังไม่พัฒนาไปถึงขั้นนั้น ก็เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่าเรามีนายกซึ่งพรรคที่ได้เสียงมากที่สุดในสภาเช่นพรรคส้มไปโหวตให้พรรคที่ได้เสียงข้างน้อยในสภามันเป็นไปได้ยังไงถูกไหมคือผมกำลังจะบอกว่ามันเลยไม่เกิดความเป็นธรรมชาติในทางการเมืองไง แล้วจะบอกว่าพรรคส้มเขาไม่มีทางเลือกหรือเปล่าถูกไหมคือถ้าวันนั้นเขาบอกว่าอ้าวพรรคเพื่อไทยได้เสียงเป็นอันดับ2พรรคเพื่อไทยก็จัดตั้งเป็นรัฐบาล หรือถ้าจะโทษสิ่งที่อยู่ที่เสื้ออาจารย์จ้าอีกแล้วเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญที่ไปบีบคั้นให้พรรคส้มตั้งรัฐบาลไม่ได้ทั้งที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่ง ครับ ผมก็เลยบอกว่าความผิดปกติทั้งหมดในทางการเมืองเนี่ยมันเลยปิดกั้นไม่ให้เกิดการพัฒนาการของตัวบุคลากรทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง โอเค มันเราเคยเห็นนายกคนไหนที่อยู่มาเลือกตั้งชนะมาแล้วอยู่ครบ4 ปีเกิน 4 ปีไม่มีคนเดียวคุณทักษิณคนเดียวเท่านั้นมันแปลกประหลาดไหมนะครับว่าเราบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยแต่แป๊บก็เดี๋ยวทำกับข้าวก็ต้องไปย้ายที่ปรึกษาก็ต้องไปนะครับแต่งตั้งรัฐมนตรีก็ต้องไปนี่ขนาดรัฐมนตรีบางท่านเนี่ยที่ถูกไปเรียกเป็นรัฐมนตรีแป้งรัฐมนตรีอะไรเนี่ย พรรคเพื่อไทยยังไม่กล้าตั้งเลยนะเพราะต้องการจะรักษามาตรฐานทางการเมือง แต่พอมาพรรคคุณอนุทินตั้งได้สะดวกไม่มีใครพูดอะไรขึ้นมา แล้วแถมคนที่ไปโหวตให้ก็คือพรรคส้มและผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะทำให้การเมืองมันกลับมาสู่สภาวะปกติ อยากจะมีนักการเมืองซึ่งมีภาวะความเป็นผู้นำคุณต้องถามก่อนครับว่าเป็นไปได้ยังไงที่คุณอนุทินซึ่งเป็นผู้นำพรรคเสียงข้างน้อย ได้รับแรงสนับสนุนจากพรรคเสียงข้างมาก แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ แล้วกลับมาที่กติกาที่บิดเบี้ยวแล้วต้องตั้งคำถามไปที่พรรคส้มด้วยว่าอุดมการณ์ของคุณเนี่ยยอมรับหรือยังว่ามันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ พูดถึงพรรคส้มคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปที่กรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณผู้ชมครับไปที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกันก่อนนะครับเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานี่เองคุณธนาธรเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมไปช่วยหาเสียงในช่วงบ่ายให้กับคุณปอปรเมศนะครับซึ่งเป็นผู้สมัครสสอุบลราชธานีเขต 3 แล้วมีบางช่วงบางตอนที่คุณธนาธรพูดถึงใครสักคนหนึ่งที่มีนามสกุลเดียวกันบอกว่าคนเนี้ยทำให้บ้านเมืองล้าหลังไปฟังเสียงครับไปฟังเสียงก่อนอาจารย์เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันฟังเสียงครับ ผมจะทำให้ดูพวกเราจะทำให้ดูอีกครั้งนี่กับพี่ปอเนี่ยจะทำให้ดูร่วมกันจะหักปากกาเซียนอีกรอบหนึ่งว่าพรรคนี้จะตั้งรัฐบาลรอบนี้ให้ดูนะครับ เราจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งเรามั่นใจนะครับ เรามั่นใจยังไงเมื่อวานท่านน่าจะเห็นแล้วเมื่อวานใครติดตามข่าวบ้างครับ เรานำมิติใหม่มาสู่การเมืองครับ เราประกาศทีมผู้บริหารประเทศของเราก่อนล่วงหน้า ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ เพราะอะไรที่บ้านเมืองมันล้าหลังแบบนี้ ก็พ่อแม่พี่น้องดูดิคนเป็นรัฐมนตรีเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ววันนี้ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่เลยเนาะนี่คนนามสกุลเดียวกับผมนี่โลกมันเปลี่ยนไปไกลแล้ว มันต้องเอาคนมีความรู้ความสามารถ คนที่เหมาะสมกับตำแหน่ง คุณผู้ชมครับพอประเด็นนี้ออกมานะฮะคุณอาครับมีศักดิ์เป็นคุณอาของคุณธนาธรนะครับก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็ออกมาตอบโต้ทันทีบอกว่าทำการเมืองให้หลานมันดูฟังเสียงท่านหน่อยครับ พี่น้องครับตลอดเส้นทางการเมือง 25 ปี ผมเป็นนักธรรมแต่เป็นนักธรรมที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะผมเป็นนักทำงานยากครับงานที่ท้าทายครับถ้างานง่ายๆผมไม่ทำครับทุกงานที่ผมตั้งใจไม่เคยล้มเหลวผมทำการเมืองมา 25 ปีนอกจากทำเพื่อชาติบ้านเมือง
ผมก็ทำให้หลานมันดูครับ ผมก็ทำให้หลานมันดูครับอาจารย์ ครั จ้า บผม อาจารย์เห็นคลิปทั้ง2 คลิปอะของคุณธนาธร ครับ และคุณสุริยะ ฮะ คิดยังไง คือของคุณธนาธรผมไม่ค่อยแปลกใจหรอกนะครับ เพราะเนื้อหาท่านก็พูดแบบนี้ทุกเวที แต่ของคุณสุริยะ อันนี้ผมเปรียบเทียบในพักเดียวกันนะ ฮะ เมื่อเทียบกับอาจารย์เชนเนี่ยไม่ได้อวยนะ ต้องบอกว่าคุณสุริยะเนี่ยพัฒนาการถดถอยลง ก็ลีลาปราศัยอะโคตรเหมือนตอนตอบอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนรัฐมนตรีคมนาคมเลย อ่านโผพุทโธยังอ่านนะครับ นี่แบบเดียวกันนะครับเดอะซันโอ้โหเสียมือนะเนี่ยนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้แปลกใจหรอกนะครับ ครับ หลานจะด่าอาจะสอนหลานเนี่ยนะครับ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยพอถึงเวลานะครับ ถ้าตัวเลขมันลงตัวเนี่ยนะครับอากับหลานเขาก็มากอดกันได้ ถ้าตัวเลขลงตัว ทำอย่างกับทางลับไม่คุยกันแบบนั้นแหละนะครับ อ๋อ ปะ วิเค โถ ราะห์อย่างนี้วิเคราะห์อย่างนี้ ไม่ต้องวิเคราะห์แบบนี้มันแหง อ๋อนี่ชัดเจนแล้วนะ ชัดเจน มีคุณผู้ชมหลายท่านบอกอาจารย์ ครับ จ้าเนี่ย ผม ชอบทำนายผิด ชอบเดาผิด อันนี้แหละไม่เดาครับ อันนี้เรื่องจริง โอเคอาจารย์นิวคิดไงฮะประเด็นนี้ ก็อยากจะรอดูวันตรุษจีนที่อากับหลานมาเจอกันนะครับ แต่ว่าคือการที่คุณธนาธรพยายามจะพูดว่าเราจะเป็นตัวเลือกใหม่ เป็นการเมืองอุดมการณ์แบบใหม่เนี่ยมันขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นไงนี่คือสิ่งที่ผมเจ็บปวดเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่ง คนที่อาจจะติดตามการเมืองโดยผิวเผินนึกว่าผมไปเชียร์สีแดงแต่ความจริงเนี่ยผมเนี่ยบอกเลยว่าพรรคสีส้มควรจะตั้งรัฐบาลได้ คุณพิธาควรจะเป็นนายก แล้วถ้าเกิดคุณพิธาตั้งเป็นนายกไม่ได้ คุณพิธาก็รักษาหลักการของพรรคสีส้มนี่แหละให้มันมั่นคงเพราะสุดท้ายคุณจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลเอง แต่วิธีการที่เกิดขึ้นในรอบครั้งล่าสุดที่ทำให้คุณอนุทินสยายปีก และบางโพลเนี่ยนะครับคะแนนคุณอนุทินเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ครับ เขาไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยถ้าเขาไม่ได้ก้าวขึ้นสู่อำนาจ ดึงดูดสสจากพรรคต่างๆ มันก็ต้องตั้งคำถามกลับไปครับว่าลีลาท่าทางที่คุณธนาธรปราศัยมาตั้งกี่ยุคกี่สมัยพรรคถูกยุบไปแล้ว2 ครั้งเนี่ยครั้งที่ 3 ไม่รู้อีก 40 คนจะรอดหรือเปล่าเนี่ยคุณพูดซ้ำไปซ้ำมาแต่มันตรงกันข้ามกับที่ 40 คน หรือคนทั้งพรรคคุณเนี่ยทำไป แล้วคุณจะตอบคำถามให้ประชาชนอย่างไรในการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับพูดตามตรงเลยนะเขาไม่อ้อมค้อมนะครับมีคนไปถามใช่ไหมคุณณัฐวุฒิสายเกลือว่าจะจับมือกับขั้วไหนเขาบอกรอผลการเลือกตั้งฟังเสียงประชาชน อย่างนี้คือไม่อ้อมค้อมนะคุณจะเห็นด้วยคำตอบเขาหรือเปล่าคุณวิจารณ์เขาได้ แต่ไม่ใช่การมาพูดอย่างทำอย่างไงเขาไม่ได้พูดว่าเราจะไม่จับคะแนนเราจะจับแกเขาคนนี้เขาบอกว่าเขาจะฟังเสียงประชาชนถ้าสุดท้ายพรรคภูมิใจไทยเขาสามารถครองใจประชาชนได้ แล้วพรรคเพื่อไทยจะไปบอกฉันไม่เห็นหัวประชาชนได้หรือเปล่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดสุดท้ายผลการเลือกตั้งมามันทำให้สีแดงและสีส้มสูสีกันมากเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปง้อพรรคที่ได้เสียงข้างน้อยอันนี้คือการตอบทางการเมืองแบบตรงไปตรงมาและที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็กล้าที่จะปรับคุณอนุทินออกไม่ได้ต้องการจะรักษาคุณอนุทินไว้เพื่อรักษาอำนาจตัวเองแต่กล้าที่จะบอกว่าณเวลานี้ขอปรับครม.จนกระทั่งเกิดเรื่องคลิปเสียงคุณฮุนเซนเกิดเรื่องของการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลและที่เจ็บปวดที่สุดคือแทนที่การเปลี่ยนขั้วรัฐบาลนั้นจะนำไปสู่การเลือกตั้งอย่างแฟร์กลับมีการที่สีส้มไปโหวตให้สีน้ำเงินและทำให้วันนี้สมการทางการเมืองในการเลือกเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันทำให้สีส้มได้เปรียบนะครับวันนี้สีส้มได้เปรียบเพราะว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคคุณอนุทินเนี่ยต้องแย่งคะแนนเสียงกันมากขึ้นจากเดิมที่มีแค่สีส้มกับสีแดงสู้กันวันนี้สีส้มกำลังผลักให้พรรคเพื่อไทยและพรรคคุณอนุทินต้องมาสู้กันด้วยเพราะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยพรรคสีส้มเขาไม่สามารถไปจับมือใครได้ง่ายๆอยู่แล้วอย่างนี้อาจารย์จ๊าบ ครับ พูดชัดเจนบอกว่าให้รอ ฮะ รอดูคะแนนก่อน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้อาจารย์นิวมองว่าสุดท้ายสุด พอหลังเลือกตั้งแล้วมีโอกาสแน่นอนที่เพื่อไทยอาจจะไปจับกับภูมิใจไทยอีกครั้งเพื่อจัดตั้งรัฐบาลหรือเพื่อไทยไปจับกับประชาชนได้ใช่หรือไม่ ถูกต้องและผมคิดว่าคำตอบที่พรรคเพื่อไทยให้เนี่ยเป็นคำตอบที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลยก็คือขอรอฟังเสียงประชาชนถูกไหมครับสมมติพรรคเพื่อไทยบอกว่ายังไงชาตินี้ก็ไม่จับกับพรรคนั้นพรรคนี้แต่สุดท้ายประชาชนเขาเลือกพรรคนั้นเข้ามาแล้วพรรคเพื่อไทยจะบอกเหรอว่าตัวเองนี่สำคัญที่สุดอยู่คนเดียวถูกไหมครับมันตรงกันข้ามกับการเมืองแบบพรรคสีส้มเลยนะการเมืองพรรคสีส้มตอนแรกฟังดูเหมือนอุดมการณ์สูงส่งมากเราจะมีเราไม่มีลุงอย่างนั้นอย่างนี้ถึงเวลาเอาเหตุผลที่ไหนซึ่งวันนี้ก็ยังงงกันอยู่ว่าคุณไปโหวตคุณอนุทินเข้ามาแล้วคุณก็คุมเขาไม่ได้คุมเขาไม่ได้แปลว่าคุณผลักให้เขาสยายปีกจนกลายมาขึ้นแท่นเบอร์ 1เบอร์ 2ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้และคนที่จะมาทำลายโอกาสที่แปะอยู่ที่เสื้อของอาจารย์เนี่ยนะครับถามว่าใครที่จะเป็นคนขัดขวางสกัดกั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญการทำให้สวที่ต้องกลับไปเลือกตั้งเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้มันคงไม่ใช่สีส้มหรือสีแดงนะครับโอกาสก็คืออยู่ที่สีน้ำเงินแต่สีน้ำเงินมีพลังทางการเมืองขึ้นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะการกระทำการตัดสินใจที่เห็นแก่ตัวทางการเมืองของสีส้มเพราะคิดว่าโหวตให้สีน้ำเงินในวันนั้นดีกว่าไปทำให้พรรค
เพื่อไทยตั้งรัฐบาลแล้วได้เปรียบทางการเมือง เพราะเขาคิดว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คะแนนที่ออกมามันจะต้องเป็นคะแนนที่สู้กันระหว่างสีส้มและสีแดง แต่วันนี้ผมคิดว่าเขาคิดพลาดไปครับว่ามันทำให้สีน้ำเงินมีพลังมากกว่าที่เขาคาดเอาไว้ แล้วผลร้ายมันก็จะกลับมาสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญกลับมาสู่การทำนโยบายรัฐบาลที่จะจัดตั้งขึ้นมา หลังการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ และผมก็วันนั้นก็จะเป็นคนหนึ่งที่กลับมาตั้งคำถามว่า แล้วทำไมวันนั้นพรรคสีส้มไปโหวตให้คุณอนุทินทำให้การเมืองมันกลับมาเละเทะได้อย่างไร อาจารย์ ครับผม อาจารย์เดี๋ยวผมจะอาจารย์เสริมแน่นอนนะครับ ครับ แต่ ผ ผม มอยากจะไปประเด็นนี้ต่อเลยจากคุณ ได้ ธ ครั นา บ ธรเนี่ยไปที่ประเด็นของคุณพิธานะครั ครับผม ผมเปิดเสียงคุณพิธาสั้นๆได้ไหมครับเพราะเดี๋ยว ครับ เวลาทางทีวีจะหมดแล้วเปิดให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะว่าคุณพิธาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของทหารครับ ทุกท่านคงเคยได้ยินตอนที่ผมไปพูดที่กาญจนบุรีแล้วก็โดนโจมตีอยู่ปัจจุบันนี้เรื่องคำว่าทหารมีไว้ทำไมไอตอนที่ผมพูดผมนึกถึงทหารสนามกอล์ฟไม่ได้นึกถึงทหารสนามรบมันเป็นความผิดของผมเองจนถึงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษกับทหารสนามรบจริงๆอ่ะทหารชั้นผู้น้อยทหารมืออาชีพที่เขาเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินของเรา เพราะว่าตอนที่พูดในช่วงที่มันเป็นทหารที่มีนาฬิกาแพงๆเป็นทหารรัฐประหารเป็นทหารสนามกอล์ฟไปเยอะ แต่ว่าไม่ได้พูดออกมาให้มันชัดว่าผมเคารพทหารที่เป็นทหารสนามรบแต่ว่าทหารที่ปกครองประเทศหรือทหารสนามกอล์ฟซึ่งกินภาษีของประชาชนนั้นนะก็เกิดอีกเรื่องหนึ่งเราก็รู้สึกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่พูดไปตอนนั้นเนี่ยมันอัปเดตมากกับสถานการณ์ณปัจจุบันณตอนนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำกับกัมพูชาตอนนี้มันซีสไฟร์อยู่ นี่นะครับคุณผู้ชมครับพรรคประชาชนตอนนี้ออกไปหาเสียงนะครับก็ถูกถามเรื่องของทหารเยอะมากเลยนะครับการที่คุณพิธาออกมาขอโทษแบบนี้ มันจะช่วยบรรเทาความไม่พอใจของประชาชนได้หรือไม่อย่างไรตอนนี้ไปที่ YouTube ของเราเลยนะครับ YouTube Terror Digital นะฮะรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงไปต่อกันในออนไลน์เพราะเวลาทางทีวีจบลงแล้วอาจารย์ทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรไปวิเคราะห์กันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับในช่วงออนไลน์ของถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชม YouTube Terror Digital นะฮะรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ธนพรศรียางกูลและอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์นะครับก็คืออาจารย์จ๊ะแล้วก็อาจารย์นิวนะฮะคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาอยากให้โหวตกันหน่อยนะครับเราตั้งคำถามไว้ถามท่านนะฮะคุณคิดว่าณตอนนี้กระแสพรรคการเมืองใดมาแรงสุดนะครับมีให้เลือก4พรรคด้วยกันภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาชนกับประชาธิปัตย์คุณผู้ชมลองโหวตกันเข้ามาอยากทราบเหลือเกินว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรณตอนนี้โหวตกันประมาณ 4,000 กว่าโหวต 4,500 กว่าโหวตแล้วนะครับอยากให้สัก 10,000 โหวตนะจะถึงไหมวันนี้ ครับเอา 50,000 โหวตไปเลย โอ้ยอาจารย์ นะครับ จริง ๆ 5,000 6,000 โหวตผมก็แฮปปี้แล้วที่คุณผู้ชมมีส่วนร่วมกับเรา ถ้าถึงวันไหนถึง 50,000 โหวตเราไปจัดรายการกันกลางถนน เอาไหม ถนนอโศกเลยไหมปิดถ หัวน ร น ถ กัน ช เลย นนะสิหัวรถชนนะสิคุณผู้ชมครับหลากหลายประเด็น ครับ ที่มีการพูดคุยกันกระแสการเมืองเข้าใจว่า ครับ อีกประมาณสัก30 วัน 31 วันนะฮะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ เราจะเข้าสู่คูหาในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะฮะก็จะมีประเด็นเรื่องของการเมืองเพิ่ม ครับ มากยิ่งขึ้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านก็ต่างมุมมอง คุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามา ใช่ แต่คอมเมนต์เข้ามาแบบสุภาพ ครับ หน่อยนะครับแต่ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะคอควายเยอะเหมือนกันนะครับ ครับ ซึ่ง ผม คอควายอาจารย์นิวเคยพูดในรายการถกไม่เถียงว่าคอควายแปลว่าอะไรนะฮะ ให้ความรู้ อาจารย์จะให้ความ ไม่มีปัญ รู้ หาหรอกครับ เราให้ความรู้ซึ่งกันและกัน เรามาคุยกับคุณทินเนี่ยยังไงเราโอเคอยู่แล้วนะครับเอาตามสะดวกเอาที่สบายใจ กลับมาที่ นะครับ ประเด็นของคุณพิธาลิ้มเจริญรัต ครั น์ บ หน่อยนะครับซึ่งคุณพิธาที่เราเปิดคลิปไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของออนไลน์ คุณพิธาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ครับ นะฮะก็คือที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับก็คือเป็นกิจกรรมพิธาทัวร์ US ทัวร์นี่นะครับที่ลอสแอนเจลิสเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้ขอโทษประเด็นเรื่องของทหารมีไว้ทำไมคุณผู้ชมก็ได้รับฟังไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะเห็นได้ว่านะอาจารย์นิวอาจารย์จ๊ะครับว่าช่วงเนี้ยสมาชิกพรรคประชาชนลงพื้นที่หาเสียงก็จะถูกประชาชนตั้งคำถามเรื่องของทหารหลายๆรอบหลายๆครั้งหลายๆคราวก็เป็น ครับ ที่แชร์กันบนโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ การที่คุณพิธาออกมาขอโทษถึงเรื่องนี้ ฮะ ว่าทหารมีไว้ทำไมและขอโทษและอธิบายว่าเขาหมายความว่ายังไงนะวันนั้นอะไรยังไง ครับ การทำแบบนี้ ครับ คือพยายามลด damage หรือเปล่า
ลดความเสียหายที่ตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับพรรคประชาชนคะแนนนิยมถูกตั้งคำถามอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนที่แบบโอ้โหกระแสพรรคมาแรงผมไม่รู้ก็รอบที่แล้วมาจุดเปลี่ยนมันมีลุงไม่มีเราประโยคเดียวเองตอนนี้เขาอาจจะยังคิดอยู่ก็ได้ว่าจะมีไม้เด็ดตรงไหนแต่การที่คุณพิธาออกมาพูดแบบนี้นะครับก็คืออดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกต้องไหมฮะเอาแบบนี้มันจะช่วยลดแรงกระแทกเรื่องของทหารที่สมาชิกพรรคประชาชนออกไปเจอได้ไหมครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับมันมี2มุมมุมที่1ก็คือว่าแน่นอนครับอยากได้แต้มการอยากได้แต้มอะไรมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละเหมือนกับที่เราแซวกันในนักการเมืองช่วงหาเสียงเนี่ยไหว้หมาก็ไหว้ได้อันนี้คือการแซวกันนะครับเพราะนั้นมันก็ทำได้หมดแหละสำหรับผมไม่ได้แปลกใจแต่ที่นะครับอีกมุมหนึ่งก็คือว่าด้อมส้มที่แท้จริงที่แบบด้อมส้มอุดมการณ์เนี่ยจะรับได้หรือเปล่าเพราะวันนี้เนี่ยพรรคสีส้มเนี่ยถูกพวกเดียวกันวิพากษ์วิจารณ์ว่าตีหมอบไปหมดแล้วนะครับคำว่าตีหมอบก็คืออะไรอย่างตัวอย่างเนี่ยนโยบายพรรคสีส้มนะครับเคยยืนหยัดมาตลอดเรื่องแก้112วันนี้ก็ตีหมอบเรียบร้อยแล้วนะครับกระทั่งอาจารย์มุนินนะครับนักวิชาการที่ผมเคารพนับถือพอเปลี่ยนสถานภาพมาเป็นนักการเมืองปุ๊บแล้วนะครับก็ตีหมอบอีกเช่นเดียวกันบอกไม่มีแล้วเรื่องแบบนี้ทำราวกับเป็นคนละคนเว้ยตอนเป็นอาจารย์แบบหนึ่งเฮ้ยพอมาสวมเสื้อเป็นนักการเมืองเฮ้ยอินเลยเว้ยนะครับก็คือพูดก่อนเป็นพูดอย่างเป็นแล้วพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้คือผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เพราะผมรู้อยู่แล้วว่านี่คือธรรมชาติทางการเมืองไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบมันแต่ว่าด้อมส้มที่เขาเกิดศรัทธามาพร้อมพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลจนมาถึงเนี่ยเขาเป็นด้อมส้มกันเนี่ยเขาจะอินกับมุกนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของสีส้มต้องไปจัดการกันเอาเองนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณพิธาเนี่ยมีเจตนาหลักเจตนาเดียวแหละคือจะหาเสียงอันนี้ตรงไปตรงมาซึ่งสำหรับผมเนี่ยไม่ได้แปลกเพราะนี่คือหน้าหาเสียงนะครับก็ไหว้อาจารย์กำลังจะบอกว่าขอโทษนะถ้าเราเคยบอกว่าไหว้หมายังไหว้ได้นะแกเคยคำขอโทษทหารเนี่ยทำไมมันจะทำไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ได้เป็นการขอโทษที่มาจากใจจริงหรือเปล่าฮะถ้าอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้ก็ต้องไปถามอาจารย์วิเคราะห์ก็ต้องไปถามต่อผมก็ต้องบอกว่านะครับจะใจจริงหรือไม่ใจจริงเนี่ยคนตัดสินนะครับมันก็คือพี่น้องประชาชนที่เขาจะโหวตนะครับแต่คราวนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็มี2กลุ่มไงกลุ่มที่เขาอาจจะงอนเพราะเรื่องนี้มาขอโทษจบกันเขาอาจจะกลับใจไปโหวตให้กับกลุ่มที่เป็นด้อมส้มแท้ๆที่เขารักกันในเชิงอุดมการณ์จะรื้อนั่นรื้อนี่นะครับพวกนี้เขาอาจจะไม่แฮปปี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติผมถึงบอกว่าทำไมเราต้องคิดว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมันจะต้องมีมาตรฐานอะไรที่มันเกินปกตินะครับเพราะนี่มันคือจริตทั่วไปของนักการเมืองโดยธรรมชาติไม่ว่าเราจะชอบมันหรือไม่ชอบมันนะครับแต่บังเอิญว่าสีส้มเนี่ยเขาก่อกำเนิดมาแล้วรอบนี้ถ้าเราสังเกตนะเทคนิคที่สีส้มเขาใช้คือคนอื่นชั่วหมดกูดีคนเดียวซึ่งอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรในเชิงกลยุทธ์ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับมีเราไม่มีเทาก็แปลว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยมันเทาหมดกูน่ะขาวคนเดียวในเมื่อเขาใช้กลยุทธ์แบบนี้ใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะครับที่การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็จะต้องกลับมาที่สีส้มว่าถ้าเองว่าคนอื่นเขาชั่วเองคนอื่นเขาเทาแล้วเองเนี่ยมันขาวว่าคนอื่นจริงหรือเปล่าจึงเป็นเหตุที่มาของว่าทำไมชั่วโมงนี้เนี่ยดูเหมือนกับอะไรก็มาลงที่สีส้มก็แสดงว่าวิธีการแบบนี้คือวิธีการเมืองแบบเก่าๆมันไม่ใช่วิธีการเมืองแบบเก่าๆครับมันเหมือนกับกลยุทธ์ธรรมดาในการขายของคุณจะเลือกกลยุทธ์แบบไหนก็ได้แต่ผมก็บอกว่าพรรคส้มเนี่ยพอเขาเลือกกลยุทธ์ว่าเขาจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวใช่ไหมก็ทำให้มันเอาไปเลยฮะก็ซีโร่ซัมเลยคนอื่นถ้าเลือกคนอื่นก็เทาถ้าเลือกฉันก็ขาวก็ตรงไปตรงมาดีผมแค่บอกว่าผมไม่ได้แปลกใจอะไรกับลีลาของคุณพิธาแต่คนที่มันจะแปลกใจก็คือพวกด้อมส้มขนานแท้น่ะจะแปลกใจผมไม่แปลกใจก็ผมย้ำนะครับฤดูหาเสียงเราเคยวิจารณ์ว่าไหว้หมาก็ไหว้ได้ไก่แค่ขอโทษทำไมจะทำไม่ได้อาจารย์นิวมองไงครับประเด็นเดียวกันวลีทหารมีไว้ทำไมเนี่ยนะครับเป็นวลีทางการเมืองซึ่งมีที่มาจากนักวิชาการท่านที่ล่วงลับไปแล้วอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์ท่านเคยเขียนบทความลงแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคำถามที่ดีมากเพราะอะไรมันเป็นช่วงที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยในตอนนั้นถูกทำรัฐประหาร
นะครับแล้วก็มีการยึดอำนาจมา แล้วก็มีตั้งคำถามว่าอ้อมกอดอำมหิตนี่ใช้คำพูดของท่านอาจารย์นิธิที่ท่านเสียจากเราไปแล้วเนี่ยนะครับอธิบาย แล้วผมคิดว่าการเติบโตของพรรคอนาคตใหม่ในช่วงที่กำลังเบื่อหน่ายการเมืองแบบเก่าเนี่ยก็หยิบวลีหยิบคำพูดหยิบแนวคิดแบบนี้ขึ้นมาใช้คำถามคือวันนี้ความจริงใจของพรรคสีส้มมันมีมากแค่ไหนถูกไหมพรรคที่จับมือกับทหารอิงกับทหารอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลด้วยฝีมือของพรรคสีส้มเท่านั้นไม่พอนะครับการเมืองปัจจุบันเนี่ยมันมีการชิงจังหวะเรื่องความรู้สึกรักชาติความรู้สึกว่าเรากำลังต้องสนับสนุนทหารที่อยู่ที่ชายแดนซึ่งนี่คือเหตุผลตรงไปตรงมาเหมือนที่อาจารย์จ้าว่าเลยว่ามันคือการพยายามสื่อสารทางการเมืองเพราะกระแสทางสังคมตอนนี้ให้กำลังใจทหารที่ปกป้องอธิปไตยประเทศชาติซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับไม่ได้เป็นเรื่องผิดเลยเพียงแต่ว่าวลีที่คุณพิธาใช้มันอาจจะถูกเอากลับมาย้อนที่ตัวคุณพิธาแต่ความจริงเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องมาสนใจที่ตัวพิธาหรอกสนใจที่ตัวอุดมการณ์และแก่นหลักของพรรคว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเลือกคุณอนุทินไปแล้วถ้าสมมติวันดีคืนดีมีเหตุการณ์ที่นายพลยึดอำนาจมาหรือมีใครที่ไม่ได้มาจากพรรคที่ประชาชนเขาเลือกเนี่ยแล้วคุณบอกมันมีเหตุจำเป็นต้องเลือกคนนี้แต่ฉันจะคุมเธอนะฉันมีเสียงข้างมากในสภาแล้วคุณจะยังทำแบบนั้นไหมผมถึงถามกลับมาย้ำเสมอครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์จ้าบอกว่าดูจากสภาพคอมเมนต์ตอนนี้มันก็น่าเห็นใจพรรคสีส้มเหมือนกันที่กองเชียร์เขาอาจจะยังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรฟองสบู่สีส้มสดใสของเขาโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าวันนี้ที่เมฆสีน้ำเงินคล้ำเมฆดำสีน้ำเงินที่มันลอยเข้ามาในทางการเมืองเนี่ยจากเมื่อก่อนเป็นแค่ปุยเมฆเล็กๆตอนนี้กลายเป็นเมฆใหญ่ๆกลายเป็นคะแนนภูมิใจไทยในหลายพื้นที่จะขึ้นมาแซงสีส้มขึ้นมาแซงสีแดงมันจะกลับไปทำลายโอกาสในการปรับให้กองทัพให้ตุลาการให้ประชาธิปไตยเนี่ยกลับมาสู่คันลองที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคำพูดของคุณพิธาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้มีสาระสำคัญใดมากเท่ากับการกระทำของคนในพรรคที่ไปโหวตคุณอนุทินเข้ามาแล้วในการหาเสียงต่างๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คงจะถามจุดนี้แหละแต่พรรคเพื่อไทยเขาฉลาดนะเขาใช้คำว่าหลอกพรรคประชาชนได้อย่ามาหลอกประชาชนอีกเลยความจริงก็คือการตี2พรรคในเวลาเดียวกันว่าพรรคประชาชนเนี่ยหลอกตัวเองว่าจะคุมเสียงอยู่แต่สุดท้ายคุมไม่ได้ไม่พอทำให้เขามีอำนาจโตขึ้นมาแล้วถามว่าสุดท้ายอำนาจที่โตขึ้นมาในการไปคุมราชการไปคุมกองทัพไปร่วมมือกองทัพเนี่ยมันก็กลับไปย้อนเกร็ดกับไอ้เรื่องที่คุณพิธาพูดสิครับเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ว่าทหารที่ชายแดนเขาว่าอะไรนะนายทหารสนามกอล์ฟก็นายทหารสนามกอล์ฟเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เคยจับมือกับพรรคอย่างพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคอื่นๆที่เคยร่วมหนุนลุงตู่ลุงป้อมไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพรรคสีส้มหรือแฟนคลับพรรคสีส้มมีความจริงใจว่าเราเชียร์ทหารที่ชายแดนเราไม่เชียร์ทหารที่มากอบโกยผลประโยชน์ต้องกลับไปถามครับว่าอ้าวแล้วคนที่ทำให้พรรคของคุณอนุทินกลับมามีอำนาจและดึงทหารบางคนกลับเข้ามาร่วมมือกองทัพกลับเข้ามาได้เนี่ยคุณจะตั้งคำถามกลับไปที่พรรคสีส้มของคุณอย่างไรงั้นสิ่งที่คุณพิธาทำนี่มันจะเป็น damage control ได้หรือเปล่ามันจะทำให้เบาบางลงหรือเปล่ากับการที่สมาชิกพรรคเวลาออกไปหาเสียงถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของทหารผมคิดว่าได้ส่วนหนึ่งแต่ได้น้อยมากเพราะว่าคนที่เขาเลือกกาจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าพรรคสีส้มโจมตีทหารหรือรักทหารเขามองว่าพรรคสีส้มเนี่ยมีอุดมการณ์ที่ต้องการจะรักษาปกป้องประชาธิปไตยหรือเพียงแต่จะอาศัยจังหวะชั่วครู่ชั่วคราวดันให้คุณอนุทินเป็นนายกไปก่อนแล้วจะได้ไปทำลายโอกาสทางการเมืองพรรคสีแดงผมคิดว่าตรงนั้นสำคัญมากกว่าเพราะไม่ว่าสุดท้ายแล้วพรรคทหารหรือพรรคไม่ทหารจะขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดพรรคที่มีอุดมการณ์ทางประชาธิปไตยอย่างเส้นสีส้มสีแดงสู้กันจริงๆเนี่ยอันนั้นคือทางออกทางการเมืองแต่วันนี้พรรคสีส้มไปทำลายสมการตรงนั้นแล้วทำให้มีพรรคสีน้ำเงินโผล่เข้ามาในสมการและทำให้การแย่งคะแนนเสียงเนี่ยมันดุเดือดมากขึ้นครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับวันนี้มีเหตุการณ์ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตอนนี้นะครับเป็นกรณีของคุณไหมสิริกัญญาเมื่อช่วงเช้าประมาณสัก 9 โมงนะครับคุณไหมก็ลงพื้นที่ที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะไปปราศัยหาเสียงที่ตลาดประชานิเวศว่ามีประชาชนส่วนหนึ่งเดินเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การเมืองต่อหน้าคุณไหมสิริกัญญาซึ่งคลิปนี้ต้องขอบคุณมติชนนะครับเดี๋ยวขอไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับครับการที่ทำแบบนี้แล้วพรรคคุณจะเติบใหญ่ปรากฏว่าทุกเสียงบอกอย่างนี้บอกไม่เอาครับครั้งนี้ตั้งแต่ทหารมีไว้ทำไมนะครับอันนี้ระดับชาวบ้านแล้วก็ผมไม่เชื่อว่าคุณจะลบก็ลบแพ้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันทรมานจิตใจมากเลยฟังผมไม่ใช่ว่าเป็นคนหัวเก่านะครับผมเป็น US citizen นะครับผมเห็นโลกตะวันตกมา 30-40 ปี ผมเห็นว่าที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นระบอบอะไรนะฮะถ้าประชาชนยังไม่พร้อมเนี่ยคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงเขาได้เลยนะครับเราเปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้แน่นะครับเพราะฉะนั้นมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตะวันตกเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดการใช้ระบบแบบอัดท้าด้วยเขาขอโทษนะผมอาจจะถึงเต้นไปหน่อยครับแค่นั้นแหละครับขอบคุณนะคะ ท่านนี้ก็มาแสดงความคิดเห็น ก็ไม่เห็นเป็นไรนะฮะผมกับชมเชยคุณหมายด้วยซ้ำไปที่แสดงออกเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นการทำให้เห็นว่านักการเมืองที่ผ่านกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ยกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ยภาษาเนี่ยมันจะกรูมมิ่งให้เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางนะครับรับฟังความเห็นที่แตกต่างได้เพราะนั้นกระบวนการการเลือกตั้งนะครับมันก็จะทดสอบนักการเมืองทุกคนนั่นแหละนะครับเพราะอย่างแอคชั่นอย่างเงี้ยถ้าเราจัดการกับความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะมองต่างจากเราได้ดีนะครับมันก็เป็นบารมีของนักการเมืองคนนั้นผมกลับคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของนักการเมืองของเราทุกคนด้วยซ้ำไปนะครับแต่คราวนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนิดเดียวนะครับผมคิดว่าพรรคสีส้มเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนว่าคือพอท่านใช้ยุทธศาสตร์ว่าคนอื่นเขาเหมือนกันหมดฉันโดดเด่นอยู่คนเดียวคือคนอื่นเทาหมดฉันไม่เทาอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้นะครับที่อะไรก็ต้องมาตรวจพรรคสีส้มนะครับเช่นคุณบอกว่าเขาเทาแล้วคุณมีเทาไหมนะครับคุณบอกว่าคุณจะไม่ทำนั่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเอาอย่างกรณีมีสีเทาเนี่ยนะครับผมไม่ได้พูดถึงการเมืองอย่างที่เราเห็นนะครับจะพรรคไหนแล้วแต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับ DSI กับตำรวจเนี่ยเขามีแผนนะครับจะไปกวาดล้างพวกนักการเมืองวัยรุ่นสร้างตัว8888ที่เมืองหลวงที่จังหวัดกาฬสินธุ์ย้ำว่าผมเป็นคนพูดเองเมืองหลวงกาฬสินธุ์สงขลาแล้วก็นครศรีธรรมราชผมแถมให้อีก3จังหวัดมหาสารคามขอนแก่นแล้วก็มุกดาหารแถมให้เลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าพรรคสีส้มนะครับอยากจะบอกว่ามีเราไม่มีเทายังไม่ต้องไปสื่อสารอะไรให้มันมากเรื่องเมื่อไหร่จะไปปราศัยใหญ่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพราะไอ้กาฬสินธุ์เนี่ยมันเมืองหลวงของ8888เลยนะครับถึงขั้นหน่วยงานของรัฐจะออกหมายจับผมก็ต้องถามว่าจะเป็นธนาธรอะไรตัวตึงหลายๆเนี่ยจะไปกาฬสินธุ์เนี่ยกี่โมงหรือจะปล่อยให้ไอ้ทนายอ้ำผู้สมัครอะไรอภิยุทธ์ณกาฬสินธุ์เนี่ยโดนลุมกระทืบอยู่คนเดียวนะครับนี่ถามกันง่ายๆนะครับวัดใจกันแค่นี้แหละว่าจะปราบเทาจริงหรือเปล่าถ้ายังไม่กล้าไปปราศัยที่กาฬสินธุ์อย่ามาคุยเว้ยน้องว่าจะปราบเทาเรื่องมันง่ายแค่ไปปราศัยช่วยผู้สมัครตัวเองยังไม่กล้าไปทำไมครับกลัว8888เหรอเรื่องที่2นะครับหรือไม่อย่างนั้นไอ้สิ่งที่ท่านพ่นออกมาพร่ำออกมาเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านยังไงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลขอโทษนะกูพูดเอาเท่เอามันยังไงก็ได้เช่นกรณีอย่างเมื่อวานก่อนมีการเปิดตัวว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องภูมิหลังของท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพนับถือนะครับแต่ไปตรงอย่างนี้เว้ยบอกว่านโยบายหลัก100 วันคือโรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยผมก็เลยไปฟังต่ออะไรวะพื้นที่ปลอดภัยคำอธิบายคือเป็นพื้นที่ปลอดภัยของอำนาจโน่นนี่นั่นนะครับพูดตรงๆก็คือว่าเป็นข้อเสนอของกลุ่มนักเรียนเลวนะครับอันนี้เราพูดกันตรงไปตรงมานะครับผมก็เลยบอกว่าเวลาชาวบ้านเขาฟังมันไม่รู้เรื่องนะครับเอาให้มันชัดๆเลยได้ไหมในฐานะที่เอาโรงเรียนเอาผลงานตอนไปทำโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอาให้เป็นโรงเรียนที่โดดเด่นนะครับถ้ามาเป็นรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยนะครับคุณจะต้องดูแลโรงเรียนเป็นหมื่นโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยประเด็นที่1คุณจะยกเลิกชุดนักเรียนใช่ไหมครับเอาตอบชาวบ้านตรงๆชัดๆเพราะเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยมันถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันก็คือการแสดงอำนาจอย่างหนึ่งอันนี้ผมพูดตามหลักวิชาการเลยนะหรือ2ประกาศมาเลยครับพรรคสีส้มว่าถ้าเราได้เป็นรัฐบาลคุมกระทรวงศึกษาเราจะยกเลิกยืนตรงเคารพธงชาติยกเลิกการสวดมนต์หลังเคารพธงชาติเอากันให้ชัดๆเพราะนี่มันคืออะไรครับมันคือข้อเสนอซึ่งนะครับกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งเขาเสนอต่อกระทรวงศึกษาธิการมาหลายปีแล้วแล้ววันนี้ผู้สมัครพรรคส้มนะครับก็แคนดิเดตรัฐมนตรีก็เอามาพูดผมเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าผมต้องการให้ทุกพรรคการเมืองเนี่ยนะครับมีความ
คุณอาจจะไม่ต้องชัดเจนได้ในเรื่องจะจับมือกับใคร เพราะนี่มันฝืนธรรมชาติ แต่ความชัดเจนในทางนโยบายการสื่อสารให้ชัดเจน ผมจะบอกว่าถ้าคุณจะเอาอย่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยสองพรรคนี้เนี่ยนะครับเน้นเรื่องปัญหาปากท้องอ้าวคุณจะแจกกี่บาทจะพัดอะไรโน่นนี่นั่นอย่างน้อยที่สุดฟังปุ๊บอ้าวโอเคเก็ตชอบไม่ชอบจะด่าไม่ด่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจะพูดเรื่องในเชิงอุดมการณ์เรื่องแบบนี้เนี่ยเอาให้มันชัดหน่อยเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับชายแดนจริงๆเรื่องสร้างรั้วภูมิใจไทยบอกว่าขอโทษนะกูจะสร้างรั้วพรรคสีส้มบอกว่าจะไม่สร้างรั้วถามกันง่ายๆพูดกันง่ายๆชัดๆเลยครับชาวบ้านเขารอฟังว่าไอคอนเทนเนอร์ที่หนองจานหนองย่าแก้วกับคลองแผงเนี่ยถ้าสีส้มเป็นรัฐบาลเนี่ยกองกำลังบุรพาต้องลื้อใช่ไหมถามง่ายๆโอเคถ้าลื้อนะครับแล้วมีคนเห็นชอบด้วยก็ไปเลือกสีส้มแต่ถ้าจะเห็นชอบถ้าไม่ลื้อคุณก็ไปเลือกพรรคภูมิใจไทยไปเลือกพรรคไหนอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ผมบอกว่าสื่อสารกันแบบแฟร์อาจารย์จ๊ะมีคุณผู้ชมหลายท่านนะที่ดูรายการบอกเนี่ยผมเอา2 คนมาถล่มส้มครับไม่มีครับเมถล่มส้มเดี๋ยวผมจะถล่มสีน้ำเงินด้วยวันไหนผมเชิญส้มมาก็หาว่าผมเป็นส้มทำไมไม่เชิญพรรคอื่นมาพอเชิญที่ไม่ใช่ส้มก็โดนถล่มว่าขอนิดเดียวได้ไหมแต่อาจารย์จ๊ะแป๊บนึงครับวันนี้ผมนัดส้มแต่ผมถูกแคนเซิลมาเจอกับอาจารย์จ้าแต่ผมถูกแคนเซิลครับผมเอาเป็นแค่นี้ปะจะได้แฟร์ไงผมขอถล่มน้ำเงินหน่อยนะครับกับผมด้วยเพราะเมื่อวานงานผมด้วยผมเพิ่งถล่มมาตัวตึงของสีน้ำเงินคุณสุภจีเว้ยตัวดึงแต้มโอ้โหหลายคนไปคุณสุภจีมือหนึ่งแล้วไอ้วันที่เปิดตัวพลัดนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งนะโคตรเชยเลยไปเอามาหาเสียงได้ยังไงเอาข้าวไปแลกกับเครื่องบินเรื่องนี้มันเก่ามากแล้วมันเป็นต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชันหลายเรื่องลองไปย้อนดูเมื่อ 20-30 ปีก่อนนะครับผมจะบอกว่าผมไม่อยากเชื่อเลยว่านโยบายเฉยๆล้าหลังแบบนี้จะออกจากปากสุภจีเหลือเชื่อจริงๆนะครับนี่ผมพูดตรงๆอาจารย์จ๊ะเพราะเขาเป็นคนพูดเองผมไม่ได้พูดคนแบกน้ำเงินเหรอไม่ใช่ใช่ไหมผมวิจารณ์ทุกพรรคดีฮะสีแดงเดี๋ยวจะพูดด้วยนะครับบอกว่าจะเอาตังค์จากไหนผมตรงไปตรงมากับทุกพรรคได้นะครับ เอาเป็นว่าเราก็เปิดพื้นที่ให้ทุกคนนะครับมีท่านหนึ่งที่เขาคอมเมนต์เข้ามาแล้วผมก็เข้าใจนะเขาบอกว่าเนี่ยเอามานี่แล้วคุณไม่เปิดโอกาสให้อีกฝั่งหนึ่งได้พูดมันไม่ยุติธรรมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจริงๆถ้าจะพูดถึงการเมืองเนี่ยต้องเชิญมาทุกพรรคหมดเลยซึ่งสถานที่และเวลาอะไรมันไม่เอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเปิดโอกาสให้กับพรรคอื่นๆเดี๋ยวจะทยอยกันมาเรื่อยๆก็อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามของเรานะครับเทลดิจิทัลนะฮะยังไงก็กด subscribe ให้เราด้วยนะครับใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงตามกันเราเยอะๆนะครับแล้วก็เราออกอากาศทางช่องวัน 31นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 15:45 นาทีเป็นต้นไปนะครับยังไงช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จ้าพูดซะลืมประเด็นอาจารย์นิวเลยเมื่อสักครู่นี้เปิดคลิปจากขอบคุณมติชนอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปจากมติชนอีกครั้งหนึ่งนะที่มีคนท่านหนึ่งไปวิพากษ์วิจารณ์คุยกับคุณไหมสิริกัญญานะครับอาจารย์นิวคิดเห็นยังไงในประเด็นนี้เอารวมโดยรวมก็ได้ครับคือท่านที่มาพูดเนี่ยท่านพูดในความรู้สึกว่าไปพูดกระทบหรือไม่ให้เกียรติทหารซึ่งกำลังเสียสละอยู่ซึ่งนี่คือประเด็นที่สำคัญมากนะครับการที่จะปฏิรูปให้กองทัพหรือนายพลที่อยู่ในระดับสูงนายพลที่ตีกอล์ฟเนี่ยสามารถกลับมาอยู่ในร่องในรอยได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปมองข้ามความสำคัญของทหารที่เขาทำหน้าที่อยู่ที่ชายแดนแต่ถามว่าทำไมมันไม่มีประเด็นอย่างนี้ออกมาจากปากของพรรคเพื่อไทยอันนี้ทีมงานต้องถามบรรดาคอมเมนต์ทั้งหลายนะผมชี้ไปที่บรรดาคอมเมนต์นะแล้วคุณเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกับคุณลุงคนนั้นไหมว่าคุณว่าประชาชนคนไทยควรจะให้กำลังใจทหารที่อยู่บริเวณชายแดนนี่ไม่ใช่เรื่องส้มเรื่องแดงเรื่องอะไรนะครับนี่คือเรื่องความคิดตรงไปตรงมาปัญหาก็คือเราเอาสีเนี่ยไปป้ายว่าสีส้มมันต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นต้องเป็นอย่างนั้นเท่านี้เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวเลยครับว่าวันนี้เราจะมาโจมตีส้มโจมตีแดงหรือโจมตีอะไรเรากำลังพูดที่แนวคิดถ้าวันนั้นพรรคสีส้มยืนยันว่ายังไงฉันก็ไม่โหวตคุณอนุทินยังไงถ้าฉันต้องกลืนเลือดเพื่อจะโหวตให้เพื่อไทยเพื่อให้รัฐบาลไปต่อได้มันไม่ใช่ว่าเพราะเขาเลือกเพื่อไทยนะแต่เป็นเพราะเขาไม่เลือกพรรคที่จะมาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญไม่เลือกที่จะมาขัดขวางการทำให้สวที่ไม่ได้จากการเลือกตั้งหมดไปสิ่งทั้งหลายที่ด้อมส้มกองเชียร์ส้มต้องการเนี่ยผมก็ต้องการนะครับแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรายังมีพรรคอย่างพรรคภูมิใจไทยอย่างพรรคคุณอนุทินสยายปีกออกมา
ซึ่งผมพูดแล้วพูดอีกว่าทำไมไปทำให้เขาสยายปีกได้ เท่านั้นเองไม่ได้เกี่ยวเลยว่าผมชอบส้มหรือไม่ชอบส้ม ผมถามไปที่การกระทำเจาะจงฉันใดก็ฉันนั้นคุณลุงคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ชอบส้มไม่ชอบส้มนะครับนะแต่เขาถามว่าแล้วจุดยืนของคุณคำพูดของพรรคคุณเนี่ยมันไปทำร้ายจิตใจคนไทยเกินไปไหมท่านที่เขียนคอมเมนต์ท่านตอบสิครับว่าท่านอยากจะให้คำพูดของคุณลุงคนนั้นเนี่ยมันถูกมองข้ามแล้วก็พูดเลยแม้ว่าโอ้ยลบไปก็ไม่ชนะหรอกต้องเอาอย่างนั้นหรือเปล่าถึงจะพอใจผมก็ยังไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นเลิกเป็นเด็กตัวเล็กๆนี่เราขึ้นปีใหม่2569แล้วนะครับท่านโตผมออกรายการนี้มา 2-3 ปีเนี่ยผมคิดว่าพัฒนาการของคนหน้าเดิมๆที่มาเขียนคอมเมนต์ถึงผมเนี่ยท่านต้องโตขึ้นแล้วนะท่านบางท่านอาจจะยังขอเงินพ่อแม่นั่งเล่นเน็ตอยู่ที่บ้านเนี่ยท่านต้องโตขึ้นแล้วนะครับวุฒิภาวะทางการเมืองของท่านเนี่ยต้องเลิกคิดได้แล้วว่าวันนี้อันนี้มีแต่ส้มมีแต่แดงท่านดูที่การกระทำของเขาดูที่จุดยืนของเขาดูที่การตัดสินใจของเขาว่าในเวลาสำคัญเนี่ยเขาตัดสินใจตามหลักการจริงๆหรือตัดสินใจว่าอย่างนี้ฉันได้เปรียบฉันเอาที่ฉันได้เปรียบแล้วคำถามที่ต้องกลับไปที่พรรคสีส้มก็คือตกลงแล้วการปฏิรูปกองทัพวันนี้เรื่อง112ก็เลิกไปแล้วใช่ไหมการปฏิรูปกองทัพเนี่ยยังมีอยู่ไหมแล้ววันนี้ที่กองทัพมีการประกาศกฎอัยการศึกมี F16 ไปถล่มศัตรูของเราเนี่ยมันใช่สิ่งที่พรรคส้มโหวตเตอร์พรรคส้มต้องการหรือเปล่าหรือโหวตเตอร์พรรคส้มต้องการแนวอีกแนวหนึ่งเลยฉันจะไม่ใช้กองทัพฉันต้องใช้การทูตก็เอาให้มันชัดๆเลยครับแต่ถ้าเกิดคุณยังสองจิตสองใจวันนี้พูดเรื่องสนามกอล์ฟวันนี้พูดเรื่องชายแดนผมคิดมันไม่ชัดเจนพอนักการเมืองต้องกล้าแล้วผมก็จะไม่ว่าเลยสักคำถ้าคุณมีจุดยืนที่สม่ำเสมอตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่เฉไปเฉมาโอเคอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปที่ประเด็นของคุณธรรมนัสครับพรหมเผ่าแต่ก่อนที่จะไปผมอีกนิดนึงฮะพอดีก็เป็นประเด็นต่อเนื่องกับของพรรคประชาชนก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะฮะก็มีการโพสต์ Facebook แล้วก็มีการโพสต์รูปจดหมายร้องเรียนจากทหารผ่านศึกนะฮะสมรภูมิน้ำยืนช่องบกนี่นะครับเนื้อหาใจความในจดหมายพูดถึงการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการที่ยากลำบากเหลือเกินซึ่งสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของกองทัพที่ทหารชั้นผู้น้อยนะครับเข้าถึงยากทหารผ่านศึกนะฮะถูกเอารัดเอาเปรียบขณะที่ในพลนี่นะฮะจดหมายฉบับนี้แหละครับคุณผู้ชมก็เสพสุขอยู่นะฮะกับธุรกิจกองทัพแล้วก็งบประมาณที่ตรวจสอบไม่ได้การที่เขาหยิบจดหมายมาแบบนี้มาขยี้เรื่องของสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยในช่วงโค้งสุดท้าย 30 วันก่อนเลือกตั้งแบบนี้ถือว่าเป็นการแก้เกมของพรรคประชาชนที่ถูกโจมตีเรื่องของทหารอีกหรือเปล่าอันนี้ผมจะจบประเด็นเรื่องของทหารกับพรรคประชาชนด้วยคำถามนี้นะอาจารย์จะมองไงสั้นๆครับก็แก้เกมอยู่แล้วฮะไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเรื่องนี้ดึงคะแนนมันก็เหมือนกับคุณพิธามาขอโทษนั่นแหละนะครับมันจะต่างอะไรกันก็ผมเคยพูดว่าถ้าเราเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าช่วงเลือกตั้งเนี่ยนะครับขอคะแนนเสียงหมาก็ยังทำกันได้ไอ้เรื่องทำแบบนี้มันเรื่องสำหรับผมนะโคตร normal เลยไม่มีอะไรนะครับสั้นๆฮะตอนที่ประชาชนเบื่อทหารที่ยึดอำนาจมีเราไม่มีลุงถูกไหมตอนนี้พอประชาชนเริ่มจะเอากับทหารเพราะว่ามีศึกสงครามอยู่ที่ชายแดนเขาก็ต้องปรับตัวเป็นเรื่องปกติธรรมดาขอให้คุณแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของพรรคว่าแล้วในทางจริงๆเวลาคุณต้องตัดสินใจจะสนับสนุนใครเป็นนายกถ้าคุณเป็นนายกไม่ได้เนี่ยคุณจะเลือกใครเพราะนั่นแหละคือสิ่งที่แสดงตัวตนที่ชัดเจนออกมามากกว่าการเล่นไปตามกระแสเป็นครั้งเป็นคราวมันเกิดคำถามเหมือนกันเนาะบอกว่าทำไมคุณไปสนับสนุนพรรคประชาชนไปสนับสนุนภูมิใจไทยมันมีคำถามเข้ามาเหมือนกันว่าเอาแล้วทีเพื่อไทยล่ะครับกับพรรคประชาธิปัตย์ยังสามารถจับมือกันได้ในหลังจากที่ห้ำหันสู้กันมาอย่างยาวนานทางการเมืองจนบางทีเราก็งงเหมือนกันเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้เว้ยพรรคเพื่อไทยมาร่วมรัฐบาลกันอันนี้ผมตอบง่ายนิดเดียวเลยครับเพราะการจะรวมรัฐบาลกันเนี่ยคนที่ตั้งรัฐบาลต้องเป็นพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและพรรคที่มาร่วมต้องทำตามนโยบายไม่ใช่ว่าตัวเองตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วไปโหวตให้คนอื่นมันไม่เหมือนกันนะครับพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้เอาคุณอนุทินมาเข้าร่วมรัฐบาลถูกไหมแต่ถึงเวลาคุณอนุทินไม่ตอบสนองนโยบายที่พรรคเพื่อไทยสัญญากับประชาชนไว้พรรคเพื่อไทยก็ต้องปรับคุณอนุทินออกไม่มีการไปเอื้อประโยชน์ไม่มีการไปบอกเดี๋ยวฉันคุมเธอนะแต่ให้เธอเป็นนายกไม่มีครับคุณต้องไปแล้วพอต้องไปคลิปเสียงคุณอนุทินคลิปเสียงของคุณฮุนเซนก็หลุดออกมาในวันเดียวกันแล้ววันนั้นเนี่ยคือวันที่มันชัดเจนแล้วว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ไว้ใจไม่ได้เลยเป็นนักการเมืองที่ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองบ้านเรามันเปลี่ยนแปลงในยามที่เรากำลังมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านแต่พรรคส้มเนี่ยนะครับแทนที่คุณจะยืนหยัดในหลักการว่าวันนี้ฉันตั้งรัฐบาลไม่ได้ฉันก็ต้องให้พรรคอันดับ2ในสภาเนี่ยที่เขาตั้งรัฐบาลได้เป็นรัฐบาลมันไม่เหมือนกันความไร้เดียงสาทางการเมืองของคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้บอกว่าพรรคเพื่อไทยไปโหวตให้คนอื่นโทษนะครับพรรคเพื่อไทยคือพรรคที่โหวตให้คุณพิธาโหวตตั้งรอบ2 รอบแต่ไม่มีใครจะเอากับคุณพิธาเข
เขาโหวตไม่ได้พรรคเพื่อไทยโหวตได้แล้วถูกไหมแล้ววันนี้จะบอกพรรคเพื่อไทยไปจับกับอนุทินไปจับกับพรรคประชาธิปัตย์ก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าอนุทินไม่ทำตามที่พรรคเพื่อไทยวางนโยบายไว้อนุทินต้องไปก็ไปจริงๆครับพรรคเพื่อไทยให้ออกก็ออกจริงๆ ครับอาจารย์จะเสริมประเด็นนี้ไหมฮะเรื่องของอนุทินเนี่ยผมสนใจนิดนึงว่าอนุทินไม่ได้ตอบสนองนโยบายของพรรคเพื่อไทยเลยให้ออก ครับผม มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะ ก็การเมืองมันก็แบบนี้นะครับก็เป็นรัฐบาลผสมอ่ะ โอเค ถูกไหมครับอันนี้มันก็ง่ายตรงไปตรงมา โอเค แต่ผมจะบอกว่าแต่ถ้าเราตั้งคำถามแบบทินนะพรรคเพื่อไทยมาผสมกับสีฟ้าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ไม่เห็นมีปัญหานี่ครับวันที่ 8 นี้เข้าคูหากามันพักเดียวไปเลย คุณจะเอาแดงคุณก็เอาให้ถล่มทลาย โอเค ด้อมส้มก็เกณฑ์กันมาเลือกให้เกิน 250นะครับฝ่ายสีน้ำเงินก็ถล่มให้มันเละนะครับตรงไปตรงมาครับเพราะว่าผมพูดตรงนะกระบวนการประชาธิปไตยที่ไหนในโลกมันก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีคำถามสุดท้ายตอนนี้พรรคส้มเนี่ยเขาเปิดตัวทีมบริหารทุกวันเลยเนาะใช่ไหมผมยังลุ้นอยู่เลยอาจารย์จ้าจะไปถูกเปิดตัวเขาด้วยหรือเปล่าอ๋อไม่มีฮะก็เมื่อกี้ผมตั้งคำถามเองอะนะครับผมเรียนตรงๆนะครับเอาสรุปสั้นๆง่ายๆคือชาวบ้านฟังเราเยอะไงนะครับใครที่นะครับจะเลือกส้มนะครับก็แปลว่าจะให้ขนคอนเทนเนอร์ออกจากบ้านหนองจานอันนี้ตรงไปตรงมาเพราะนั่นคือรั้วโอเคนะครับใครที่จะเลือกน้ำเงินนะก็แปลว่าต้องทำคอนเทนเนอร์เพิ่มก็ง่ายๆก็ไปเลือกกันให้ถล่มทลายจะเอายังไงก็ว่าใช่ฮะก็เลือกใครจะเอาไงก็ไปเลือกได้วันที่ 8 เข้าคูหากากันตามใจชอบนะครับโอเคคุณผู้ชมจากเรื่องนี้ไปต่อกันฮะไปต่อกันอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ DSI เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวอ่านข้อมูลให้ฟังนำกำลังเข้าค้น5เป้าหมายจุดสำคัญก็คือบริษัทแห่งหนึ่งนะที่อยู่ย่านบางกะปินะครับที่เขาบอกว่ามีเครื่องสแกนม่านตาแล้วก็มีการไปยึดตรวจเอกสารและก็ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งนะครับโดยท่านรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะฮะท่านร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์บอกว่าการสืบสวนขยายผลธุรกิจสแกนม่านตาแลกเหรียญคริปโตคุณผู้ชมครับคริปโตเคอเรนซีนี่นะฮะพบว่าบริษัทดังกล่าวเป็นผู้นำเข้าเครื่องสแกนม่านตาแต่ทางบริษัทอ้างว่าลบข้อมูลไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่ต้องการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่ง DSI รับเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับโดยข้อมูลการสืบสวนสอบสวนของ DSI พบว่าตั้งแต่ปี 2567 มีการตั้งเครื่องและชักชวนคนไทยสแกนม่านตาประมาณ 1,200,000 คนเพื่อแลกเหรียญคริปโตเคอเรนซีซึ่งเจ้าหน้าที่กังวลว่าเรื่องการนำข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลไปใช้ในทางมิชอบหรือขายต่อให้กลุ่มทุนสีเทาสแกมเมอร์อาจจะนะครับแต่เบื้องต้นท่านรองอธิบดี DSI บอกว่าพบหลักฐานบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธด้วยเกี่ยวข้องถึงนายเบนสมิธนะฮะนี่คือการให้สัมภาษณ์ของท่านนะครับนอกจากนี้ภายในสัปดาห์หน้านี้นะครับ DSI เตรียมเชิญบุคคลระดับสูงทางการเมือง2ท่านคุณผู้ชมครับฟังนะฮะ2ท่านนะฮะท่านแรกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับและท่านที่2คุณนฤมลพินโยสินวัตรหัวหน้าพรรคกล้าทำเข้ามาให้ถ้อยคำในฐานะพยานเนื่องจากปรากฏภาพของทั้งสองท่านเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม MOU ระหว่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็คือกระทรวงDE กับบริษัทเอกชนจากสิงคโปร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการสแกนม่านตานี้นะครับเมื่อช่วงต้นปี 2567 ขณะที่รัฐมนตรี DE คนปัจจุบันรักษาการเนาะยุบสภาไปแล้วก็คือคุณชัยชนกชิดชอบยืนยันว่าการตรวจสอบนะกวาดล้างทุนเทาครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับช่วงใกล้เลือกตั้งแต่เป็นการดำเนินการตามกฎหมายเมื่อพบพยานหลักฐานและได้ส่งข้อมูลให้ DSI ดำเนินการแล้วแต่คำถามก็คืออีกแค่30วันก็จะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งการที่ DSI ขยับเรียกหัวหน้าพรรคกล้าทำและอีกท่านหนึ่งผู้มากบารมีทางการเมืองนะผู้นำจิตวิญญาณของพรรคกล้าทำมาสอบสวนในช่วงนี้คุณผู้ชมครับผมเป็นปฏิบัติการสกัดขาทางการเมืองใช่หรือไม่จังหวะมันโอ้โหมันเป็นจังหวะที่แบบว่าบางทีเราใช้คำสามัญนะคุณผู้ชมจังหวะนรกจังเลยที่หลักฐานทำไมมันมาช่วงนี้พอดีเป๊ะเป๊ะจริงๆครับอาจารย์วิเคราะห์ครับเรื่องนี้เรื่องการเมือง2ระดับด้วยยังไงถามว่าถ้าฮุนเซนเนี่ยนะครับไม่ฟอกตัวเองด้วยจับเฉินจื้อส่งเมืองจีนเนี่ยผมก็ต้องถามตรงๆว่าแอคชั่นเราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านั่นน่ะสิเราอย่าลืมนะครับว่าไอ้ปัญหาไอ้พวกสแกมเมอร์8888เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาอาชญากรรมทั่วโลกนะครับแล้วเฉินจื้อเนี่ยนะครับก็เป็นอาชญากรข้ามชาติซึ่งรัฐบาลจีนเขาต้องการนะฮะเขมรเนี่ยนะครับก็ต้องการจะฟอกตัวเองให้สะอาดพอดีนะครับหลังจากลบกับเราแล้วอะไรแล้วก็ต้องการจะทำให้ภาพลักษณ์ตัวเองดีขึ้น
ก็จับเฉินจื้อส่งถอนสัญชาติคราวนี้เนี่ยนะครับไอ้ขบวนการพวกนี้มันอยู่ในประเทศไทยด้วยไงนั่นนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับกลไกหน่วยงานของรัฐถ้าไม่เต้นการเมืองระหว่างประเทศเราก็พังนะครับเพราะนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเมืองระหว่างประเทศเชื่อมโยงกันแน่นอนนะครับเพราะนี่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ในการจริงจังในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็แน่นอนแหละครับวันนี้ทุกพรรคขายเรื่องการปราบสแกมเมอร์หมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันทำได้จริงก็ต้องลงมือเป็นเรื่องที่ปกติอย่างยิ่งนะครับวันนี้ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลก็ต้องโชว์ฝีมือแบบนี้เอาจะปราบจะอะไรแต่ผมจะบอกว่าอย่าให้มันเป็นมวยล้มต้มคนดูผมย้อนหลังนะไอ้วันที่ไปยึดทรัพย์อะไรกันเนี่ยผมนับวันอยู่นะ10,000 กว่าล้านอ่ะอย่าให้มันครบว่าพอครบวันปุ๊บไปถอนอายัดเขาไอ้อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูกรณีนี้ก็เหมือนกันโอเคไอ้การไปค้นการจะเรียกใครมาสอบมันไม่แปลกแต่มันแปลกว่าเอาอย่างตัวละครที่บอกว่าเกี่ยวพันกับอะไรนะคุณเบนสมิธเนี่ยมันไม่ได้สำคัญว่าเกี่ยวกับใครมันสำคัญว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้การไปค้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การออกหมายจับการออกไปสู่การจับกุมการเอาไปสู่การส่งฟ้องศาลได้หรือไม่ประเด็นอยู่ตรงนี้มากกว่าไอ้ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แต่ว่านี่มันก็คือเส้นแบ่งว่านะครับใครจริงจังหรือไม่จริงจังนะฮะคราวนี้เนี่ยผมก็ต้องย้อนกลับมาว่าเขาเป็นรัฐบาลเขาเล่นเกมนี้นะครับพวกพรรคฝ่ายค้านใครทำอะไรได้ก็ว่ากันไปนะครับผมถึงได้บอกไงบอกว่าแหมอุตส่าห์นี่ผมเนี่ยต้องบอกว่าเชียร์สีส้มนะเนี่ยเรื่องนี้เห็นปราบเทาไงผมก็เลยบอกก็ไปเปิดเวทีปราศัยที่เมืองหลวง8888นะครับตัดหน้าตำรวจจะจับหน่อยมันจะยากอะไรโอเคอันนี้ทำให้ชาวบ้านเขาเห็นนะครับอาจารย์นิวประเด็นเดียวกันเลยครับคิดว่ายังไงฮะกาฬสินธุ์เนี่ยเน้นจังหวัดด้วยนั่นไงสกัดขาทางการเมืองหรือเปล่าเป็นจังหวะที่โอ้โหหลักฐานออกมาตอนนี้แล้วก็ขยับเรื่องนี้ในตอนนี้กับพรรคกล้าทำก็เป็นไปได้ผมไม่ทราบหรอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณจริงใจที่จะปราบพวกโกงพวกทุจริตพวกสแกมเมอร์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่สแกมเมอร์ต่างชาตินะครับมันไม่ได้มีแค่เทาต่างชาตินะเทาที่อยู่ในสภาในสวหัวสวที่เป็นคดีค้างอยู่เนี่ยก็ยังติดตามอยู่นะงั้นผมก็อยากจะฝากข้อเรียกร้องนะครับว่าพรรคสีส้มซึ่งผมชื่นชมในอุดมการณ์ของเขาก่อนที่เขาจะไปเลือกคุณอนุทินเนี่ยนะครับคุณยังยืนยันในอุดมการณ์แบบเดิมได้ไหมว่าคุณจะปราบขบวนการหัวสวเนี่ยนะครับแต่ผมก็ยังงงเหมือนกันแล้วคุณจะปราบหัวสวแต่คุณไปโหวตให้คนที่คุณหาว่าไปร่วมหัวสวแล้ววันนี้คุณทำอะไรอยู่ถูกไหมคือการไปดำเนินการในคดีเหล่านี้ก็เป็นความคืบหน้าที่ดีก็ให้เขาไปให้ถ้อยคำไปแต่คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการหัวสวเนี่ย DSI หน่วยงานเดียวกันในข่าวเมื่อกี้เลยนะครับก็ยังตรวจสอบไม่เสร็จนะคำถามคือวันนี้เหมือนกับว่าเรามีเรื่องมีสแกมเมอร์ขึ้นมาจนเราลืมเรื่องใหญ่เรื่องหัวสวซึ่งความจริงมันกลับไปที่เสื้อสีดำของอาจารย์เนี่ยที่เราจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเสื้ออาจารย์ใส่แล้วแบบว่าเอาเชียร์คุณเนี่ยอาจารย์โทษทีอาจจะต้องลุกขึ้นนิดนึงให้เขาเห็นนี่แหละครับ บางท่านอาจจะยังไม่เห็นชัดเจน8 กุมภาพันธ์การเห็นชอบผมไม่ผิดกฎหมายอะไรใช่ไหมอาจารย์ไม่ผิดนี่นะครับผมเป็นคนรณรงค์เป็นรณรงค์นะอันนี้ใช้สิทธิตามกฎหมายประชามติปกติก็คือวันที่8 กุมภาพันธ์นี่คือด้านหน้าและด้านหลังด้วยเป็นอีกสองด้านเลยอาจารย์เดินไปทั่วเลยครับผมใส่เสื้อตัวนี้ไปถือว่าเป็นประชาชนคุณให้เกียรตินะเนี่ยบอกว่าเดินดีคุณไม่บอกว่าเพ่นพ่านทั่วโอเคต่อกลับมาว่าที่เรากำลังการประชามติเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็เพื่อเราอยากจะขจัดปัญหาทางการเมืองบางอย่างปัญหาเรื่องการหัวสวเป็นต้นแล้ววันนี้พรรคสีส้มซึ่งรณรงค์จะแก้รัฐธรรมนูญแต่กลับไปโหวตให้คนที่คุณกล่าวหาว่าไปร่วมหัวสวแล้ววันนี้มีการไปจับสแกมเมอร์แล้วเรื่องหัวสวหายไปเนี่ยคุณจะกล้ากลับขึ้นมาพูดเรื่องคดีหัวสวต่อหรือเปล่าเราจับตาดูอยู่นะทินคือผมเรียนย้ำนะคือคุณจะยึดอะไรคุณจะไปค้นอะไรเนี่ยนะครับคือเราก็ต้องบอกเอาละขยับแล้วก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้าแสดงออกครึ่งกลางๆแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องบอกว่าถ้ามันไปไม่สุดเนี่ยนะครับมันจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันการเมืองแง่นะครับเพราะมันจะชาญเมืองหรือไม่การเมืองมันวัดนิดเดียวครับวัดตรงไหนฮะว่าผลที่ออกมาเนี่ยนะครับมันจริงจังแค่ไหนโอเคนะครับไม่ใช่เดี๋ยวไปถอนอายัดไม่ใช่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีพ้นโชว์แต่ก็ไม่มีคดีตามมาไม่มีผู้ต้องหาไม่มีหมายจับ
ไอ้อย่างนี้ต้องบอกว่าการเมือง เดี๋ยวต้อง นะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆเราได้ติดต่อทุกๆพักนะครับให้มีโอกาสได้มาในรายการถกไม่เถียงนะครับหนึ่งในพักนั้นก็คือภูมิใจไทยมาแน่นอนได้พูดคุยกันแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเป็นคิวฮะเป็นคิว ครับผม ไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยทินไม่ทำทำไมวันนี้ ครับ ด่าแต่ส้มนู่นนี่นะโอ้ย ฮะ บ้าแล้วไม่ดูแล้วรายการไม่เป็นไรครับ เอ้ยคุณต้องชวนพักเล็ก ๆ มาด้วยนะพักใหม่ๆอ่ะเอาให้เขาได้มีโอกาสบ้าง 888 ด้วยอาจารย์ พัก888ไม่ต้องเชิญพักนี้ผมรังเกียจ เมื่อวานนี้ก็ดรเอก็มา ครับผม ใช่ไหฮะดรเอกับคุณกานวีนี่ถือเป็นพักเล็กไหมฮะ ก็ดีฮะก็เป็นพักเล็กแหละ โอคแล้ว ก็ตรงไปตรงมาไง ใช่ไหม ก็ให้โอกาสกัน ถูกนะครับ ครับผม ก็รอติดตามกันต่อไป แต่ ครับ เครียดกันเหลือเกินมาดูอะไรที่เป็นสีสันกันหน่อยได้ไหมฮะ ครับ ทีงาน ผม อุตสาห์เตรียมสีสันอันนี้มานะครับคุณ ครับ ผู้ชมเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ แต่ว่าผมว่าทีมรปภหรือทีมรักษาความปลอดภัยของท่านนายกคงตกใจเหมือนกันนะฮะ ครับ เพราะว่าเอ้าเฮ้ยนายกทำนี่ทำไงรีบ ครับ รีบต้องหารถขี่ ครับ ตามเลยนะฮะขับ ฮะ ตามไปเลยนะครับเอาไปดูว่า ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยกดมาถึงกดหมวกกำเบรกซ้ายครับกำครับ ช้าๆนะ ตอนนี้นายกมาเองนะครับตอนนี้นายกจอดรอนะครับทีมงานข้างหลังนี่วิ่งตามนะครับตอนนี้นายกจอดรอทีมงานข้างหลังนี่วิ่งตามนะครับในขณะนี้นะครับตอนนี้นายกปรีนะครับตอนนี้เจ้าเรือโกนนะครับก็วิ่งมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อที่จะไปพบพี่น้องนะครับที่ป .3 นะครับป .3 นะครับรอนานแล้วนะครับรอนานแล้ว นี่นะฮะเป็นภาพที่เกิดขึ้นย่านห้วยขวางดินแดงตรงนี้ นะคุณผู้ชมครับ คุณเอกนัทพร้อมพันธ์ซ้อนท้ายนะครับและดูหมวกของคุณเอกนัทครับฟูลเฟสเต็มใบ ฮะ เต็มใบกลัวไม่แน่ใจว่ากลัวหรือเปล่านะซ้อนท้าย ของท่านนายกเนี่ยสายรัดคางยังไม่คาดเลย ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ครับผม อันนี้ครับผม อันตรายนิดนึงแหละถ้า อันนี้เขาเรียกว่าใส่หมวกกันน็อกแบบเลี่ยงกฎหมายนะครับ เอ้ยเอา วัยรุ่นเยอะแยะไปนะครับใส่หมวกกันน็อกแบบนี้ อ๋อ นะครับก็คือไม่ได้เน้นเรื่องความปลอดภัยไง ปกติท่าน แต่ นาย เน้ ก นเรื่องว่า ปกติขับเครื่องบิน ตำรวจ ขับเครื่องบิน ปก ไม่ ติ ได้ ขั ใส่ บเครื่องบิน แต่ผมจะบอกท่านนายกนะ อันนี้ด้วยความเป็นห่วงใย ครับว่า คือผมไม่ทราบว่าท่านมีใบขับขี่มอไซค์หรือเปล่านะฮะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ละเว้นนะครับ ท่านขี่มอไซค์ในที่สาธารณะ เพราะนั้นแล้วครับผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องนี้นะครับอันนี้เรียนแนะนำทีมงานท่านนายกนะ รีบให้สอนอตรงนั้นเนี่ยส่งใบสั่งนะครับมาที่ทำเนียบรัฐบาลเอาอันนี้จริงๆ เอาทุก แล้วท่านนายก ไม่มี เนี่ย ข้อ ก็ไป ยกเว้น เสียค่าปรับนะครับอันนี้แนะนำผ่านรายการถกไม่เถียงตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าเรื่องนี้นะครับตำรวจไม่ออกใบสั่ง ท่านนายกไม่ไปเสียค่าปรับมันจะมีปัญหาทางการเมืองถูกพูดได้เลยว่าอ้าวเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยมันก็เลือกปฏิบัติในการบังคับใช้ของจริงสิ โอเค นะครับอย่าไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยแหมสมัยนายใหญ่ขี่ที่อาจสามารถไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยซ้ำไป ผมจะบอกว่าไอ้ตัวอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยเราควรทำตามหรือเปล่า วันนี้เนี่ยเหตุการณ์มันล่วงเลยจากนายใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์มา20 กว่าปีแล้ว ท่านนายกครับทำตัวให้มันเป็นแบบอย่างกับประชาชนเลยตำรวจวันนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากใช่ไหมไอ้เรื่องคดีความต่างๆ ที่ตีกันอยู่เนี่ยวันนี้เนี่ยถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะออกใบสั่งนะครับไปให้ท่านนายกมาเสียค่าปรับกี่โมงเพราะผมไม่รู้ว่าท่านนายกมีใบขับขี่หรือเปล่าถ้าท่านนายก โอเค มีใบขับขี่แล้วไป อันนี้คือ แต่ถ้าไม่มีใบขับขี่ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายครับเพราะถนนที่ท่านขับรถเนี่ยคือถนนหลวงครับ และสุดท้าย ยังไงฮะ บรรดานักร้องอย่าลืมไปร้องศาลรัฐธรรมนูญด้วย เอา แบบผิดจริยธรรมหรือเปล่า เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศแล้วใส่หมวกกันน็อกไม่ถูกต้องขับรถไม่มีใบขับขี่เนี่ยผมแซวเล่นนะมือไม่ต้องไปร้องกันนะแต่พวกบ้าจี้ไปร้องเนี่ยก็คงจะร้องกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะคนที่ไปร้องตอนนั้นร้องเพื่อจะล้มพรรคส้มพรรคแดงนี่แหละ มันก็เป็นกฎหมายจราจร ครับ ก็ว่ากันไป ดู คุณ สิ ผู้ชม เนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะ โอเคนี่ เห็นไหมครับ กำลังจะโชว์อยู่พอดี คือเรื่องแบบนี้มันไม่ได้นะทิน อ่า คือจะมาเปรียบเทียบแค่ว่าสมัย
นายใหญ่ก็ขี่ผมก็บอกว่าตกลงเนี่ยเราจะเอาตัวอย่างที่ดีหรือตัวอย่างที่มันไม่ดี วันนี้เราควรจะมาสร้างค่านิยมใหม่ตำรวจเองนะครับก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันเพราะหลักการคือทุกคนต้องเสมอภาคกันใต้กฎหมายถ้านายกไม่มีใบขับขี่ก็ต้องปรับผมก็ต้องถามว่าจะออกใบสั่งให้ท่านนายกกี่โมงเมื่อท่านนายกรับใบสั่งแล้วนะครับก็ควรจะต้องไปจ่ายค่าปรับหรือว่าท่านนายกจะไปที่สน.ไปแสดงตัวเลยก็ได้ว่าผมไม่มีใบขับขี่วันนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ยินดีเสียค่าปรับพบร้อยเวรแป๊บเดียวเองอันนี้คือมิติของกฎหมายคุณผู้ชมครับแต่อยากจะให้วิเคราะห์มิติทางการเมืองนิดนึงสั้นๆนิดนึงนะฮะกับการที่นายกรัฐมนตรีออกมาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับก็คือไปช่วยนะลูกพักแหละคุณประเดิมชัยนะผู้สมัครสสกทมเขต 5นะครับคุณผู้ชมครับเจาะฐานเสียงคนกรุงเทพแล้วนะครับพูดตรงๆไอ้ภาพแบบเนี้ยมันสามารถที่จะซื้อใจคนกรุงหรือว่าช่วยลูกพักได้ไหมวิเคราะห์ก่อนคุณอาจารย์นิวเดี๋ยวจะได้ให้อาจารย์สั้นๆฮะผมถามจริงๆเถอะว่าเราเห็นคือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรนะแต่ผมก็เห็นมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับกันอยู่บนท้องถนนเนี่ยลักษณะมันไม่เหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะถูกไหมครับลักษณะหมวกผมว่ายังดูแคบยังดูฟิตเกินไปไม่รู้ใส่ครบหรือเปล่าสายก็ไม่ได้พาดถูกไหมครับถอยรถต้องมีคนมาช่วยประคองถูกไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพที่จะสื่อออกมาเนี่ยมันควรจะเป็นภาพที่ธรรมะทแมงนะครับภาพที่เป็นธรรมชาติมากกว่านี้เอาล่ะท่านมีเจ็ตส่วนตัวขับเครื่องบินส่วนตัวเป็นลูกมหาเศรษฐีก้าวขึ้นสู่อำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีได้โดยมีเสียงข้างน้อยในสภาเพราะฉะนั้นจะเอาอะไรกับเรื่องการขับมอเตอร์ไซค์ในซอยมันก็คงไม่ปกติสักเท่าไหร่หรอกครับมิติการเมืองมันจะช่วยดึงใจคนกรุงช่วงหาเสียงก็ผมบอกแล้วไงนะครับอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละนะครับมันไม่ได้แปลกประหลาดแต่ผมถึงบอกแต่ว่าผมเห็นแย้งทินนิดเดียวยังไงฮะเรื่องเมื่อกี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายนะครับเรื่องนี้คือหลักการทางการเมืองใหญ่เลยนะครับคุณจะเป็นใครจะเป็นผู้นำประเทศสิ่งที่เราจะต้องทำให้เห็นคือว่าเราต้องยืนยันในหลักการว่าทุกคนต้องเสมอภาคภายใต้กฎหมายนะครับแต่ถ้าท่านนายกมีใบขับขี่อยู่แล้วอันนี้จบไปแต่ถ้าไม่มีใบขับขี่นะครับผมเรียนเสนอท่านนายกว่าท่านนายกแวะไปที่สน.เลยนะครับไปพบร้อยเวรแล้วก็เอาคลิปที่คุณเปิดนี้ก็ได้บอกว่าผมเนี่ยทำผิดกฎหมายผมไม่มีใบขับขี่แล้วผมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ขอมาเสียค่าปรับนะครับไอ้นี้ก็เป็นแบบอย่างที่งดงามนะครับแต่อย่าปล่อยให้เรื่องนี้มันปล่อยผ่านเลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยก็เห็นคาตาอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องถามว่าผมไม่รู้ว่าท้องที่ไหนอะนะฮะใบสั่งจะออกกี่โมงนะครับซึ่งอันนี้นะครับแต่ถ้าท่านมีใบขับขี่ก็จบไปแต่ถ้าท่านไม่มีก็ทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายถ้าท่านนายกทำตามคำแนะนำผมนะภาพเขาเรียกว่าบุคลิกภาวะความเป็นผู้นำท่านก็โดดเด่นขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านเลือกปฏิบัติได้นะครับจะเอายังไงจะทำตัวแบบมีอภิสิทธิ์เหนือกฎหมายก็ทำได้หรือจะทำตัวเป็นคนที่ปฏิบัติตามกฎหมายเช่นเดียวกับคนจนคนอื่นชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปก็ทำได้เลือกเอาคุณผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ในสิ่งที่แขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านได้พูดมานะครับผมไม่มีหน้าที่ในการที่จะไปโต้แย้งหรือว่าจะไปเถียงเพื่อที่จะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ผมมีหน้าที่ถามแล้วก็ให้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยวิเคราะห์มาส่วนคุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมก็ลองพิมพ์กันเข้ามาดูนะครับว่าหลักการฟังไม่ใช่แค่บอกมันก็แค่มอเตอร์ไซค์อันนี้หลักการของอาจารย์จ๊ะเป็นหลักการของอาจารย์นิวเป็นยังไงมาร่วมวิเคราะห์กันอันนี้สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ถูกนะครับถ้าผมอีกนิดเดียวนะคือหลักการเนี้ยมันสำคัญนะไอ้คดีอะไรกระทิงแดงขับรถชนเนี่ยก็มันก็หลักการแบบนี้ไม่ใช่เหรอถูกไหมครับเมาสุราห้ามขับรถอะไรมันหลักการเดียวกันนะครับเพราะนั้นผมเนี่ยคิดว่าไอ้มุกแบบมาสร้างอีเวนต์ให้มันอะไรให้มันดูแบบเป็นอะไรเป็นไวรัลอะไรเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะครับอันนี้เรียนด้วยความเคารพไม่ว่าพรรคไหนแต่ว่าถ้าท่านไม่มีใบอนุญาตผมก็แนะนำว่าท่านก็ไปทำตัวปฏิบัติตามกฎหมายมันก็จบแถมได้บารมีด้วยมารบ่มีบารมีบ่เกิดมันจะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนเพราะไม่งั้นถึงเวลาเราก็สามารถอ้างได้นายกยังไม่โดนเลยนะครับนั่นแหละฮะเราต้องการเซตมาตรฐานที่ดีตำรวจจะตอบว่าไงวะบอกว่าอะไรฮะตำรวจไม่เห็นหมายถึงเป็นแต่ถ้านายกไปแสดงตัวเถอะถึงตำรวจไม่เห็นก็ไปแสดงตัวนะครับขอบคุณครับอาจารย์นิวอันนี้ให้สีแดงเลยนะครับไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้นนะครับอาจารย์ทานเยอะเพราะวันนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงของอาจารย์จ้าด้วยนะเสียงนายน้อยเนี่ยนายกนายน้อยเสียงแหลมใช่มีเปล่าเดี๋ยวทีมงานหาผมคิดถึงนะครับมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับมีเลยป่ะมาหน่อยแป๊บนึงของแป๊บนึงเดี๋ยวฟังเอาอะไรแม่เปิดเลยเหรอจะเปิดเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนไหนๆก็ไหนๆได้ชมคลิปแน่นายเล็กนายน้อยใช่ไหม นายน้อยไม่ใช่นายเล็ก นะครับวันนี้นะฮะพูดคุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นอลูมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคลเรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเอาละมีคลิปใช่ไหมนายน้อยใช่เปิดเลยฮะแล้วมาเปรียบเทียบกับคลิปอาจารย์เชนตรงท่อนฮุกเนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นวิธีกลูมนะครับฟังครับของทีมงานเบื้องหลังพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลประเทศไทยเปลี่ยนทันทีปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ป.คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องครับและสิ่งเหล่านี้เราพร้อมที่จะประกาศทันทีว่าหากเราเข้าไปคนไทยต้องไร้จนและไร้จนอย่างยั่งยืนครับพี่น้องถ้าเรารู้ว่าคนจนอยู่ที่ไหนเรารู้ว่าเขาจนเพราะอะไรเรารู้ว่าเขาเจ็บป่วยอยู่ที่ไหนเรารู้ว่าเขาติดเตียงอยู่ที่ไหนรัฐบาลสามารถช่วยเหลือได้แต่แค่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นนโยบายนี้คือการดูแลพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดในสายตาของประชาชนด้วยหัวใจความรักประชาชนครับไม่มีสิ่งอื่นใดแอบแฝงครับพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับพี่น้องครับวันที่8 กุมภาพันธ์หลายคนอาจจะมองว่าเป็นวันเลือกตั้งแต่สำหรับพวกเรามันคือวันแห่งความหวังวันที่จะเปลี่ยนประเทศไทยวันที่จะยกเครื่องประเทศไทยไปตลอดกาลยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้เลือกทั้งคนทั้งพรรคครับขอบคุณครับนี่เห็นไหมให้เห็นความก็เหมือนโทนดนตรีใช่ไหมค็อกเทลก็อย่างหนึ่งพี่ป้อมพี่โต๊ะก็อย่างหนึ่งโอเคใช่ไหมครับเกสโนวาก็อย่างหนึ่งคุณจะวงไหนอีกบอกมาเลยนะพาณิชย์อินทรเทพแล้วเอาไม่ต้องขนาดเทพเสียงขยี้ฟองเบียร์เอาอินคาได้ไหมศักดาอินคาโอ้โหนะฮะเกมนี้อะไรคุณ FC สิแน่นอนไม่ผมแค่บอกว่าทุกพรรคมันจะมีโทนนะครับมันจะมี DNA แบบนี้เท่านั้นเองแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมมีท่านหนึ่งบอกว่าทินเลือกเบอร์49ครับเบอร์ไหนวะ49 บาทฟ้าสีฟ้าตาหารคู่อันแน่โอ้โหบอกว่าเห็นนี่ไงเห็นขึ้นเลข49ตรงฉากทางนึกว่ากายเห็นชอบต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะยาดมสมุนไพรของดีนะครับจากอ้วยอันโอสถขอบคุณครับนี่ฮะยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิมและกระปุกสีฟ้าฉลากสีเหลืองนี่นะครับแต่ยังมีอีกสูตรหนึ่งครับสูตรดอกไม้หอมที่ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่ฮะมังกรทองนะฮะจิ้งหลงเปี้ยวนะฮะขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่Seagull Electric นะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กคุณผู้ชมครับใช้งานง่ายใน3ขั้นตอนทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life ครับมาพร้อม8โปรแกรมอัตโนมัติเพื่อเครื่องดื่มธัญพืชสดใหม่สะอาดเข้มข้นในแบบคุณนะฮะ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Seagull Electric ขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่เรามีนี่ฮะเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายจาก Seagull Electric นะฮะให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง2ท่านนี่นะครับวันนี้เราจะเอาอะไรใส่เข้าไปดีอาจารย์เครื่องบดสับแบบไร้สายจริงแบบไร้สายนะชาร์จผ่านชาร์จไฟแล้วก็ปุ๊บคุณควรจะเอาไปให้พวกแคนดิเดตนายกทุกพรรคเลยให้เขาสับบ ดสับกันนะโอเคไร้สายด้วยสุดยอดนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันนะครับอันนี้คือของดีฮะราคา49 บาทเข้าถึงง่าย
จาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ยาธาตุน้ำขาวนะ49 บาท ฝาสีฟ้าแบบนี้ตราห่านคู่นะครับมาตรฐานสากลขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับอาจารย์ฮะอาจารย์นิวนะครับอาจารย์จ๊ะนะครับรับไปคนละ2 ขวดของดีฮะ นี่คุณแบกสีฟ้าเหรอ ไม่ได้แบก ก็นี่ไงห่านคู่สีฟ้านี่ไง โอ้มันฝาสีฟ้าไม่ได้แบกพักไม่ได้มีอะไรโอ้โหพักไม่งั้นผมมันหลากสีเลยนะผมเป็นสีรุ้งแล้วเนี่ย เมื่อกี้อะไรนิวแบกแดงจ๊ะแบกน้ำเงิน ผมก็บอกว่าทินแบกฟ้าคือยาสีฟ้า ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนครับสนับสนุนโดยผงชูรสนะฮะรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะฮะปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อนะครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะรวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับของดีฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับรสหนึ่งนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับของดีแบบนี้เรามีมอบให้กับทั้ง2ท่านนะฮะท่านนี่นะครับขอบคุณมากครับ อันนี้หลากสีจริง อันนี้ของหลากสีของดีของดี อันนี้แบกหลากสีเลย นะฮะต่อกันที่ใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านโหลดตอนนี้แหละฮะแอปบ้านบายแจมนะครับเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือเจมาร์ทกรุ๊ปนะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการทั้งบ้านทั้งคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายมากนะครับแอปนี้ค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีเลยนะครับและสามารถที่จะนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านแอปบ้านติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับอันนี้คือจากเครือเจมาร์ทกรุ๊ปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนแรกฟังก็ตกใจนึกว่าจะได้บ้านด้วยวันนี้ บอกมีบ้านไหมมีฮะแอปบ้านได้เลยโหลดได้เลยนะตอนนี้นะคุณผู้ชมครับต่อกันที่นี่ฮะนวัตกรรมใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ BrainTech Tri-Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะฮะ Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันนะ14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับที่โชว์อยู่ในรายการตอนนี้คือ 14 นิ้วใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันอีกนิดนึงฮะคุณผู้ชมครับของดีเราเป็นรายการครับของเยอะมากในรายการแล้วผมจะห่อไปยังไงวะเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเรามีบริการใส่ถุงให้ฮะโอ้โหของกระเป๋าเดินทางด้วยกระเป๋าเดินทางนี่นะฮะคุณผู้ชมครับของดีครับอันนี้จากบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะยังมีแบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะครับแบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายชื่อว่า Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับถ้าท่านสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะฮะนี่คือช่องทางในการติดต่อนะครับสั่งซื้อได้ครับหรือจะผลิตแบรนด์ของตัวเองก็ทำได้นะครับผงซักฟอกอันนี้คือเป็นของดีที่อยู่ในห้างนะครับร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับ Thai Detergent ขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งผมขายแบรนด์นี้มาหลายปีนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นแบรนด์ของผมเองคือชนอโรมาทิกนะฮะมีกว่า50 SKU นะครับแต่วันนี้ที่จะนำเสนอคือ1ใน50ผลิตภัณฑ์ที่ผมมีนะครับเป็นครีมทามือจากน้ำมันหอมระเหยแท้คุณผู้ชมครับให้คุณพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือก็เจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada รวมถึง TikTok Facebook นะครับอันนี้ฮะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยครับเพราะไม่มีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ๆธรรมชาติแท้ๆนะครับไม่มีน้ำหอมที่มาจากสังเคราะห์นะฮะเป็นธรรมชาติแท้ๆเป็นน้ำมันหอมระเหยเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยที่เราผสมกับครีมทามือไม่เหนียวเหนอะหนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆฮะและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวต่างชาติยอมรับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าผมขายในศูนย์การค้าชั้นนำของประเทศไทยนะครับไอคอนสยามผมมีร้านอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ผมมีร้านอยู่เอ็มควอเทียผมมีร้านอยู่คิงพาวเวอร์ผมมีร้านอยู่ครับแล้วชาวต่างชาติเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ของผมจีนยุโรปนะฮะอเมริกา
อาหรับมีหมดเอเชียนะสิงคโปร์ฮ่องกงมีหมดครับ เทาไหมฮะ ไม่เทาครับ ไม่เทานะฮะ ไม่เทาครับไม่เทาครับแหมอาจารย์ผมไปพูดซะไปไม่ถูกเลย คือขายมาหลายปีและเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นผมถึงมั่นใจคุยกับทีมงานบอกเฮ้ยอยากให้คนไทยได้ลองใช้ของดี ใช้แบรนด์ของคนไทยเป็นแบรนด์ของคนไทยเองนะครับถ้าไม่เชื่อไปดูที่ไอคอนสยามได้ไปดูที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้นะครับมีร้านอยู่นะครับไปดูได้แต่ถ้าท่านบอกเฮ้ยอยากจะลองเปิดใจดู SKU นี่เป็น SKU ที่เข้าถึงง่ายเพราะว่าราคาไม่ได้ราคาคุ้มค่าไม่แรงมากเข้าไปที่ Shopee Lazada นะฮะอยู่Shopee Lazada TikTok นะรวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือมันขึ้นเลยฮะชนอโรมาทิกลองเปิดใจดูนะครับขอบคุณมากครับ เอามาทาหน้าได้ไหมเอามาทาหน้าได้ไหม มีแจกแขกในรายการไหม ไอเลย ผมคุยกับทีมโอ้โหดูสำลักเลย คุยกับทีมการตลาดไปแล้วคุยกับทีมการตลาดมาแล้วเดี๋ยวปีนี้จะรุกนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ากลับมานะน่าจะมีของติดไม้ติดมือก คื ลั อบ ถ้า ไปลองใช้ ผมเอาไปทาหน้าแล้วหน้าผมดีขึ้นเนี่ยทีมคุณจะขายดีกว่านี้ อาจารย์สำหรับ ได้ผล อาจาร ครั ย์ บผม สำหรับหน้าผมยังมีผลิตภัณฑ์หนึ่งของผมฮะ SN24 เฮ้ยมีด้วย ครีมกันแดดฮะ โอ้โหตอบโจทย์ผม ไฮบริด โดยเฉพาะ ซันสกรีนฮะ ครับผม จริง ครับ ๆ ลองดูฮะเป็นไฮบริดซันสกรีนนะครับ อันนี้เนื้อครีมบางเบาฮะอันนี้ ครับ โปรโมทอีกสินค้าหนึ่งไปในตัวเลย เข้าไปที่ช้อปปี้เหมือนกันพิมพ์คำว่า SN24 SN24 ไปเจอแน่นอนฮะ ครับผม เป็นหนึ่งในสินค้าขายดีของผมเช่นเดียวกัน ครับผม ลองเข้าไปดูนะครับ ครับผม SN24 ลบหน้าย่น นะครับ เอาเดี๋ยวพิสูจน์หน้าผมนี่แหละ มันลดริ้วรอยแล้วมัน ครับผม ช่วยมันมีสารสกัดที่มันช่วยได้นะครับคุณผู้ชม เพื่อไทยเก่งที่สุดนี่ฮะมีคนคอมเมนต์เข้ามาหลากหลายครับหลากหลายครับไม่ติดแล้วฮะไม่ว่าเลยนะ ไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็เสียงแหลม ฮะ เสียงแหลมของอาจารย์จ้าทำให้เราได้ดูคลิปของเพื่อไทยทั้ง 2 คลิปอะ ส่งส้นเท้ามาให้ผมก็ไม่เป็นไรยินดีนะครับ เอางี้ถ้าใครเห็นด้วยกับอาจารย์จะ ฮะ ส่งส้นเท้ามา ส่งมาเลย ถ้า ฮะ ใครไม่เห็นด้วยกด ฮะ หัวใจมา ใช่ใช่ ผมต้องกดอะไรเนี่ยผมไม่แน่ กด ใจ กดส้นเท้ามาเลย อ่ะทีมงานฮะผมขาดตกอะไรอีกบ้างฮะ ข้อ 11 เอางั้นเหรอเอ้เราเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋อเป็นคลิปรวมใช่ไหม ครับ คลิปรวมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ ครับ คุณผู้ชมหลายท่านที่ติดตามรายการของผมมักจะถูกตีตราว่าผมเป็นพรรคส้ม เป็นรายการส้ม ครับ มาหลายปีแล้ว ผมโดนอย่างนี้มาตลอด ฮะ นะครับ ถ้าผมเป็นพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ย ครับ แล้วเชียร์พรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยแล้วผมรู้ว่ามีกระแสอะไรที่มันเป็นลบนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ครับ ผมจะไม่เชิญมาหรอกครับ เชิญมาให้โดนส้นเท้าทำไม ครับ ถูกไหมฮะ อุ้ยดีนะเนี่ยพูดแล้ว อ้าว ยิ่งหล่อ ก็พูด ใหญ่เลย ก็พูดตรงๆอ่ะถูกป่ะถ้าผมเชียร์ใครอ่ะ แต่วันนี้ ผมไม่ได้เชียร์ใคร คุณพลาดแล้วเพราะว่า เชียร์ประเทศ เสื้อผมนี่หล่อสุด อ๋อโอเค คุณ ผม พลาด เชียร์ แล้ว ผมเชียร์ประเทศไทยนะไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลในอนาคตอะไรแล้วแต่ ครับ เราก็ต้องให้กำลังใจกับรัฐบาลชุดนั้นถูกต้อง ครับ นะครับแม้แต่รัฐบาลชุดคุณอนุทินก็ตาม ฮะ แม้แต่เพื่อไทยก็ตามมีข้อตำหนิไหมมีเราก็ตำหนิ แต่ข้อไหนที่ดีเราก็ต้องส่งเสริมและให้กำลังใจถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นอ้าวจริง มันเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ ฮะ ถูกต้องไหมฮะครับรับทราบครับลูกพี่ ไม่ใช่ว่าไม่เชิญนะพักเพื่อไทยก่อนหน้านี้พยายามเชิญ ครับ ตอนที่เป็นรัฐบาลอ่ะ ฮะ อาจารย์นิวก็รู้ก็ไม่ค่อยมา แน่ พักพอคุณภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเชิญมาก็ไม่ค่อยมา อ้าว ก็ไม่รู้ว่าอนาคตรัฐบาลชุด แล้ว ต่อ วัน ไป นี้เชิญพักไหนมาเนี่ย วันนี้แหละครับ ครับ ก็ผมบอกแล้วตอนแรกที่ผมเชิญคือเชิญพักส้ม อ๋อแล้วท่านไม่ว่าง ก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้ ฮะโดน แต่ เท ว่า เอาพูดกันตรงไปตรงมา โดนอะไรนะ โดนเทภา ข ษา อบ วัย คุณ รุ่น ฮะอาจารย์พูดให้ผมนะฮะขอบคุณ ฮะ มากนะฮะเอาอย่างนี้ไปดูคลิปนี้ครับเป็นการรวมคลิปใช่ไหมทีมงานเป็นการรวมคลิปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาชนดูครับ สภามึงทำงานหรือเปล่าถูกไหมประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วมมึงไปดูไหมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงจะแก้เฉพาะเรื่องใจเย็นอย่าทำร้ายร่างกายจะฟังไหมคะจะฟังไหมไม่ฟังแล้วก็มาด่าอย่างเดียวไม่เป็นไรไม่ต้อนรับคนล้มเจ้าค่ะไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอยากด่ากันเดี๋ยวคุณพี่มาตั้งคิวใหม่เนาะโอเค รักหรือไม่รักไม่เป็นไรแต่ว่าเราอย่าใช้ความรุนแรงกันเลยนะคะ ถามว่าอย่าถามนะ ของนี้เป็นของเขตปัตตานีใช่ไหมครับมีทหารไว้ทำไมไว้ทำไมอันนี้ผมอยากจะรู้คำตอบว่า โอเค เอาทหารมีไว้ทำไมก่อนนะคะ จริง ๆ ดีใจมากที่มีคำถามนี้ที่พื้นที่3จังหวัด นี่ฮะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับสั้นๆนะฮะปิดท้ายนิดนึงนะครับนี่คือศึกใหญ่ของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหมฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสั้นๆครับอาจารย์ ฮะก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์วุฒิภาวะนะครับของนักการเมืองทุกคนนะครับโดยเฉพาะพรรคสีส้มนะครับก็แต่เท่าที่ผ่านมานะอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับก็จัดการนะครับคือจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ดี ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจครับ และนี่ผมก็ต้องบอกว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะบ่มเพาะนะครับความมีน้ำอดน้ำทนอย่างนี้แหละนะครับก็ถือว่าต้องรับฟังความเห็นที่แตกต่างให้ได้ ซึ่งที่ผ่านมาก็พรรคส้มก็ทำได้ดีตรงนี้นะครับอาจารย์นิวสรุปหน่อยครับ เป็นเรื่องของประสบการณ์ครับเหตุผลที่เราไม่มีปัญหาลักษณะนี้กับพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเป็นพรรคที่ผ่านประสบการณ์สสแต่ละคนมีประสบการณ์แม้สสหน้าใหม่ก็เป็นสสที่มาจากครอบครัวบ้านใหญ่ที่เขาสั่งสมประสบการณ์มาประสบการณ์เป็นสิ่งที่มีค่าและผมเชื่อเมื่อเวลาผ่านไปพรรคส้มผมหวังว่าเขาจะมีวันหนึ่งที่ได้เป็นรัฐบาลจะได้เห็นว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแค่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยยังโดนโจมตีเลยไปพูดได้ยังไงและคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยมันจะไม่ยิ่งยากกว่านี้อีกหรือคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านสังกัดติดตามไปดูผลโหวตกันหน่อยนะฮะทีมงานเราขึ้นมาหน่อยนะครับเราถามคุณผู้ชมว่าคุณคิดว่าตอนนี้เลยนะกระแสพรรคใดมาแรงที่สุดนะครับภูมิใจไทยอยู่ที่ 25%เพื่อไทยอยู่ที่ 17%พรรคประชาชนอยู่ที่ 47%พรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่ 11%นี่คือความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่ชมรายการถกไม่เถียงวันนี้เท่านั้นนะฮะไม่มีผลพวงทางด้านอะไรใดทั้งสิ้นนะเป็นแค่ความคิดเห็นนะครับซึ่งมีคนโหวตเข้ามาประมาณ 8,000 โหวตสำหรับวันนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่วันอาทิตย์นี้นะครับอันนี้ของจริงใช่ไหมนะครับเพราะว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเขาจ้องตาไม่กระพริบว่าหัวคะแนนพรรคครูเนี่ยจะได้เป็นอบต.กี่คนโอเคเพราะมันหมายถึงที่นั่งสสในวันที่ 8เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเพราะนั้นไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกนายกอบต.กันครับอนาคตของประเทศชาติอยู่ที่มือของท่านและปากกาของท่านในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับและอย่าลืมไปลงประชามติด้วยนะครับบัตร3 ใบนะครับ8 กุมภาเข้าคูหากาเห็นชอบอาจารย์ต้องยืนแล้วอาจารย์ต้องยืน8 กุมภาเข้าคูหากาเห็นชอบส่วนใครที่ไม่เห็นชอบก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเหมือนกันก็บอกไปเลยฮะว่ากาไม่เห็นชอบโอเคนะครับเราตรงไปตรงมารณรงค์ได้ทั้งฝ่ายที่แบบผมเห็นชอบกับฝ่ายที่บอกว่าไม่เห็นชอบโอเคอาจารย์นิวจะมีอะไรเสริมไหมก่อนจบเดี๋ยวหาว่าผมไม่ให้อาจารย์นิวพูดอะไรเลยก่อนปิดเดี๋ยวผมต้องไปหาเสื้อบ้างแล้ววันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากครับสวัสดีครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ